สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมาตอบคำถามทั่วๆไปสำหรับเรื่องของผู้สูงอายุเนาะก่อนที่ผมจะต้องไปจัดการหลายๆเรื่องแล้วก็อาจจะต้องบินกลับไทยช่วงกลางคืนนี้นะครับเพราะจริงๆเรื่องของผู้สูงอายุมันมีหลายๆอย่างที่เราก็น่าจะต้องเข้าใจบ้างบางคนยังไม่ทันเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเรากลายเป็นผู้สูงอายุแล้วมันต้องทำยังไงบ้างนะครับหรือบางกรณีเนี่ยเราอยู่กับผู้สูงอายุ เราต้องดูแลเขานะฮะหรือบางกรณีเราก็มีบางอย่างที่จำเป็นจะต้องทำก่อนที่เราจะกลายไปเป็นวัยผู้สูงอายุไหมเพราะว่ามันมีปัญหาทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจรวมทั้งเรื่องของสังคมก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ จริงๆเรื่องของผู้สูงอายุมันมีหลายอย่างที่ที่ต้องรู้กันเลยเนาะมันเยอะมากเลยนะครับเรายกตัวอย่างง่ายๆก็ได้นะครับมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านของจิตใจก่อนเลยใช่ไหมครับบางคนเนี่ยในช่วงที่เขาทำงานมาถึงวัยกลางคนก็จะมีช่วง Midlife Crisis นะครับหรือช่วงวิกฤตวัยกลางคนหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามาถึงช่วงอายุขนาดนี้แล้วทำไมเรายังไปไม่ถึงไหนความสำเร็จเรายังไม่มีเลยนะครับ และไอ้สิ่งเหล่าเนี้ยมันก็จะต่อเนื่องไปจนถึงวัยผู้สูงอายุถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองดีทางด้านจิตใจเรื่องของความสำเร็จเรื่องสังคมทุกอย่างในช่วงเนี้ยมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงวัยสูงอายุก็จะเป็นวัยที่เริ่มหันมามองย้อนว่าสมัยก่อนเราประสบผลสำเร็จอย่างไรบ้างนะครับรวมทั้งมีความสามารถที่จะมอบคืนให้กับสังคมมอบให้กับรุ่นต่อๆมาที่เด็กกว่าเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาเรื่อง Midlife Crisis ของเรามันยังไม่หายไปไหนแล้วเราไม่สำเร็จเนี่ยนะครับโตไปพอจนถึงช่วงวัยอายุเยอะเราทำงานไม่ไหวแล้วหน้าที่การงานเราบางทีต้องฝืนทำอะคือมันทำไม่ไหวอะแต่ว่าเงินมันไม่มีอะมันหยุดทำไม่ได้เพราะว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่เราก็ไม่มีอันจะกินเลยนะครับปัญหาเหล่าเนี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับเรื่องของความเครียดอีกอย่างหนึ่งพอร่างกายของเราเริ่มที่จะไม่เท่ากับ วัยช่วงหนุ่มๆสาวๆมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาข้อหนึ่งคือสมัยก่อนเราเคยทำทุกอย่างได้หมดกระฉับกระเฉงเป็นคนตัดสินใจนะครับแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นแล้วมันทำไม่ได้อย่างที่คิดนะครับเราก็ยังจะยึดติดกับความคิดรูปแบบเดิมๆในสมัยก่อนที่เราเคยทำดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปขัดแย้งกับสิ่งที่คนรุ่นใหม่เขาคิดนะครับเห็นตรงเห็นไม่ตรงกันพอเห็นไม่ตรงกันก็จะมีความถกเถียงกันแล้วก็จะคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่า เรามีอำนาจเราเคยทำเช่นนี้มาก่อนมันต้องทำแบบนี้แหละทำแบบอื่นอะไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เราเห็นยิ่งชัดขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าสังคมของเราเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันก้าวไปไกลมากแล้วนะครับอย่างมี generative เอไออะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โฮคนรุ่นเก่าเนี่ยตามไม่ทันเลยนะครับขนาดคนรุ่นปัจจุบันนี้ยังตามทันยากรุ่นผมยังต้องมีปัญหาเลยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอายุเยอะไปโดยที่เรายังคงยึดติดกับความคิดรูปแบบเดิมๆ มันก็จะยิ่งมีปัญหานะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่คนอายุเยอะเขาแก้กันได้ง่ายๆนะครับมันเป็นปัญหาทางด้านจิตใจที่ถ้าเราเป็นคนที่ดูแลเขาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาตรงนี้ด้วยนะครับและหลายครั้งเราจะมักจะเห็นว่าคนอายุเยอะเขาจะพูดเรื่องเก่าๆอยู่เรื่อยๆนะครับพูดว่าเฮ้ยสมัยก่อนเขาต้องลำบากอย่างนั้นอย่างนี้สมัยก่อนเขาทำแบบนั้นแบบนี้นะครับแต่คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีใครอยากฟังแล้วนะครับเราก็ขี้เกียจฟังเราก็จะดูว่าเอ๊ะ เขาจะยังไงบ้างนะครับก็ต้องมาดูเรื่องพวกเนี้ยแหละนะครับอืมแต่เราต้องแต่ก็ต้องลองคิดดูนะบางคนเนี่ยความคิดเป็นผู้สูงอายุตั้งแต่ก่อนจะเป็นผู้สูงอายุแล้วคือมันอาจจะมีทั้งด้านความคิดทั้งด้านดีกับความคิดทั้งด้านไม่ดีนะความคิดทั้งด้านดีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่อายุน้อยแล้วเขาก็คิดเผื่อไปล่วงหน้าว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่อายุ70หันกลับมามองแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรให้กับตัวเขาเองหรือสังคมในวัยที่เขาอายุ3-40บ้างนะถ้าแบบเนี้ยก็จะเป็นความคิดในแง่ดีเพราะว่าเราดักทางไว้ก่อนเลยดักทางไว้ว่าเฮ้ยเราควรจะต้องทำอย่างไรแต่คนที่คิดเชิงไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ารู้สึกว่าถือยศถืออย่างนะครับถือว่าเรามีประสบการณ์เราประสบผลสำเร็จเราจะต้องเหนือคนอื่นเขาเสมอนะครับพูดอะไรคนอื่นก็ต้องฟังอะไรอย่างเงี้ย จะยิ่งมีปัญหานะครับแล้วก็จะกลายเป็นจริงๆพวกนี้มันอาจจะเป็นความผิดปกติหรือปัญหาทางด้านบุคลิกภาพเนาะอืมบุคลิกภาพพวกที่เขามีเรื่องของ
การหลงตัวเอง narcissistic personality disorder พวกเนี้ยแก่ตัวไปเนี่ยโอ้โฮยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับในช่วงวัยทำงานพวกเนี้ยอาจจะเจอนะพวกที่เห็นว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดนะครับใครเข้ามาเนี่ยก็ต้องด้อยกว่าเราไปหมดนะครับเราเจอพวกเนี้ยเยอะนะครับเราเรียกกลุ่มพวกนี้ว่า NPD narcissistic personality disorder นะครับพวกนี้ก็เราอยู่ด้วยแล้วเราจะไม่ค่อยมีความสุขนะครับเขาอาจจะต้องทุกอย่างต้องดีต้องเนี๊ยบต้องเป็นของเขาทั้งหมดนะครับพวกเนี้ยดีขึ้นในช่วงแรกแต่พอแก่ตัวไปอะมันมี2แบบแรกเนี่ยถ้าเขาประสบผลสำเร็จมากๆเลยเนี่ยพวกเนี้ยยังไงเขาก็จะเป็นอย่างงี้ไปตลอดชีวิตนะครับคนที่ดูแลเขาก็จะลำบากถึงเขามีเงินจ้างเข้ามาเราก็ไม่ค่อยอยากไปดูแลเขาเพราะว่าเขาจะเรื่องมากเลยเรื่องมากแบบสุดๆเลยนะครับ แบบก็ต้องคลานเข่าเข้ามาบ้างนะครับพูดจาก็ต้องเรียบร้อยเป๊ะทุกอย่างนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยโดนแน่นอนนะครับก็จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขาไม่อยากจะดูแลเขาในเวลาแก่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ประสบผลสำเร็จอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยคือไม่มีใครอยากจะสนใจเขาเลยนะครับทางด้านร่างกายมีคนถามเรื่องของวัคซีนโควิดยังแนะนำให้ฉีดอยู่ครับเรื่องนี้ยังไม่หายไปไหนนะโควิดเนี่ยปัจจุบันยังแนะนำให้ฉีดปีละ1เข็มอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เห็นช่วงที่ผ่านมาสักเดือนก่อนเนี่ยนะครับก็มีหมอคนไทยคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งจริงๆก็หมอ2คนนั่นแหละคนหนึ่งเป็นหมอทางด้านที่ดูเรื่องโรคระบาดนะครับโรคระบาดใหม่ๆเรื่องระบบประสาทอะไรพวกเนี้ยอีกคนหนึ่งก็ดูเรื่องของการแพทย์ทางพื้นบ้านหน่อยนะครับ ก็จะออกมาให้ความเห็นว่าตัววัคซีนโควิดเนี่ยมันไม่ดีนะครับฉีดแล้วมันมีปัญหาต่างๆนานาแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยข้อมูลทั้งโลกที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังชี้ไปชัดเจนว่าวัคซีนโควิดเนี่ยยังดีอยู่นะครับยังดีแล้วก็ทำประโยชน์ให้มากกว่าโทษที่มันมีด้วยและโทษที่มันมีไม่ใช่เป็นแบบที่หมอ2ท่านนั้นอธิบายนะคือหมอ2ท่านนั้นอธิบายเสียจนเหมือนกับว่าเฮ้ยข้อมูลทั้งโลกมันชี้ชัดไปนะว่าวัคซีนมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับทำให้เกิด ภูมิต้านทานอ่อนแอทำให้มีโรคต่างๆนานาแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยนะครับข้อมูลทั้งโลกนี่ชี้ไปตรงข้ามกับที่หมอ2ท่านนั้นบอกซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมหมอ2ท่านเขาแปลความงานวิจัยผิดเพี้ยนไปหมดเลยอะไม่สมกับสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาจนกระทั่งมันผมเห็นมีประกาศจากหน่วยงานอันหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วหน่วยงานเรื่องของวัคซีนของประเทศไทยนั่นแหละที่ออกมาแล้วบอกว่าสิ่งที่หมอ2คนนั้นเขาพูดเนี่ยมันไม่จริงสักอย่างเลยนะครับ นี่เป็นหน่วยงานระดับชาติที่ออกมาพูดนะเสียดายตอนนั้นผมอยู่เวรเยอะผมอยู่เวรตลอดแล้วผมก็เหนื่อยมากดังนั้นผมก็เลยไม่ได้ทำวิดีโออะไรออกมาที่คัดค้านเท่าไรนะครับแต่ว่ามันก็ถ้าเราดูเนี่ยมันไม่ถูกต้องอะนะครับน่าเสียดายที่2คนนั้นดูมีความรู้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไปผิดทางเสียเยอะเลยทีเดียวจนกระทั่งกลายเป็นแบบนี้แล้วก็คาดว่าคงแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับคนที่หลงไปในทางต่อต้านวัคซีนหรือว่า ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยเขาหลงแล้วหลงเลยไม่ค่อยมีใครที่จะกลับตัวออกมาได้เท่าไรหรอกครับนะถ้ากลับตัวออกมาได้ก็โชคดีถ้ากลับตัวไม่ได้ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับดังนั้นสำหรับผมเนี่ยถ้าใครมาฟังช่องผมนะครับผมจะบอกไว้เลยว่าผมเนี่ยติดตามเรื่องของวัคซีนโควิดตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นคนกลุ่มแรกๆที่ต้องไปรักษาโควิดนะครับในไอซียูดังนั้นผมจะรู้ทุกอย่างอะเอางี้เลยดีกว่าแล้วผมก็ยังไม่เจออะไรที่บอกว่าวัคซีนมันไม่ดีตัวผมเองก็ฉีดครบพ่อแม่ผมก็ฉีดครบนะครบ คนที่เป็นญาติผมก็ให้ฉีดทุกครั้งที่มันมีนะครับนั้นในช่องผมเนี่ยจะเป็นช่องที่โปรวัคซีนนะไม่ต่อต้านเลยถ้าใครที่ต่อต้านแล้วมาฟังช่องผมเนี่ยก็ท่านอาจจะได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากช่องของผมไปนะครับเพราะฉะนั้นตัววัคซีนยังถือว่าดีมากอยู่นะครับ อายุกี่ปีถึงจะเรียกว่าผู้สูงอายุ อันเนี้ยผมมองว่าสมัยก่อนเขาก็จะมองกันที่อายุ60ปีถือว่าเป็นผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับบางทีเนี่ยสมัยก่อน30เนี่ยถือว่าแก่แล้วถูกไหมครับเคยได้ยินไหมเพลง30ยังแจ๋วเนี่ยก็มันหมายความว่าจริงๆ30ปีเนี่ยควรจะแต่งงานมีครอบครัวมีลูกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้40ยังถือว่าหนุ่มอยู่เลยนะครับใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนิยามคำว่าผู้สูงอายุหรือแก่เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยได้นะครับอย่างไรก็ตามปัจจุบันเนี่ยนิยามก็คือยังเป็น60ปีอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่า60ปีนี่คือจะเป็นผู้สูงอายุเหมือนสมัยก่อนที่เราคิดนะครับก็คือแก่ๆอยู่กับบ้านเลี้ยงหลานนะครับแล้วก็ชีวิตเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรรอเกษียณเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำต้นไม้อยู่บ้านแค่นั้นนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วบางทีเดี๋ยวเนี้ย60ปีก็ยังทำงานได้เหมือนปกตินะครับยังแข็งแรงนะครับยังเดินไปเดินมาได้อยู่นะครับก็ยังเจอแบบนี้นะครับอืมยังไงก็ตามคือร่างกายเราก็จะ
เสื่อมไปตามวัยอยู่แล้วถ้าเราไม่ดูแลมันให้ดีนะครับ คุณตาออกกำลังกายด้วยการแกว่งแขนวันละครึ่งชั่วโมงมากไปไหมครับไม่หรอกครับแต่จริงๆบอกว่าการแกว่งแขนที่เคยมีรู้สึกรัฐบาลหรือสออกมาแนะนำให้แกว่งแขนเพื่อเป็นการออกกำลังกายสำหรับผมนะผมไม่เห็นด้วยนะครับถามว่าทำไมไม่เห็นด้วยข้อแรกมันไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับการออกกำลังกายแบบเบาๆแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ผลไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่มันยังดีกว่าคนที่ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยแล้วกันนะครับดีกว่านอนอยู่บนเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันยังดีกว่าแบบนั้นแต่ว่าถามว่ามันช่วยเรื่องของสุขภาพไหมมันไม่ได้ช่วยนะครับระบบหลอดเลือดและหัวใจไม่ได้ช่วยอะไรเลยระบบกล้ามเนื้อก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับดังนั้นการแกว่งแขนเนี่ยสำหรับผมไม่ได้ช่วยอะไรอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านแกว่งแรงเกินไปคือคนแกว่งแขนคือไม่รู้จะแกว่งยังไงเนี่ยบางทีก็เราต้องเข้าใจเนาะบางคนเนี่ยไม่มีเซนส์ทางด้านการออกกำลังกายเขาก็จะออกกำลังกายที่มันเฮ้ยดูมันน่าจะบาดเจ็บได้นะแล้วแกว่งแขนเนี่ยแกว่งแรงๆในคนสูงอายุรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น บางคนแกว่งแล้วก็เส้นเอ็นมันอักเสบขึ้นมาข้อไหล่หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีจริงๆนะครับมีคนทำแบบนั้นจนกระทั่งมีปัญหาขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยถ้าเป็นผมผู้สูงอายุแล้วออกกำลังกายผมแนะนำว่าคุณไปเดินดีกว่านะครับเดินเร็วเดินขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ยยังจะได้ผลมากกว่านะครับดีกว่าการแกว่งแขนอยู่กับที่เสียอีกนะครับอืม ถ้าเล่นเวตแต่ละเซตจนหมดแรงวันถัดไปไม่ปวดเมื่อยหรือเกิดพวก DOM แบบนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรครับธรรมดาแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องปวดนะครับถึงจะเกิดการสร้างกล้ามเนื้อนะครับคุณลองไปถามพวกนักกล้ามระดับชาติก็ได้นะครับที่เขาเล่นเวตกันหนักๆเนี่ยก็วันต่อไปเขาก็เล่นได้เหมือนเดิมไม่ได้มีอาการปวดนะครับอาโนอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นวันละ2-3รอบตอนที่เขาแข่งนะครับก็ไม่ได้เล่นวันละรอบแล้ววันต่อไปเขาก็ไม่ได้ปวดไม่ได้เมื่อยอะไรนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับอืม ผมก็ผิดหวังเนาะคนหนึ่งเป็นอาจารย์ผมเสียด้วยอะคือก็เนื่องด้วยถ้าเป็นความเป็นศิษย์อาจารย์นะผมก็เคารพแกนะแต่ว่าถ้าได้ความคิดบางอย่างเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับคือสมัยก่อนน่ะคนไทยเรายังสอนให้เราเคารพอาจารย์นะครับไม่ว่าอาจารย์จะพูดอะไรมาเราก็ต้องเชื่อตามนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วอะนะครับความรู้ของเราเนี่ยมันก็พัฒนาไปไกลมากนะครับดังนั้นเนี่ยคนเพิ่งจบออกมาใหม่ๆเนี่ย ความสามารถในการคิดวิเคราะห์เนี่ยจะเหนือกว่าอาจารย์ก็เป็นไปได้แล้วมันไม่ได้แปลกอะไรนะครับอย่างนักเรียนแพทย์ของผมเนี่ยตอนที่มาเรียนกับผมจะบอกไว้เสมอเลยว่าคุณเนี่ยเก่งกว่าผมนะในเรื่องของความคิดหรืออย่างดีก็เท่ากับผมเนี่ยมันไม่มีทางอ่อนไปกว่าผมหรอกนะครับแต่สิ่งเดียวที่ผมเหนือกว่าคุณก็คือประสบการณ์เท่านั้นนะครับประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่สะสมมาเท่านั้นเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดวิเคราะห์ปัญหาเดียวกับผมแล้วเห็นต่างเนี่ย บอกได้เลยนะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยความคิดของคุณเนี่ยมันมีประโยชน์กับผมมากนะครับแล้วก็มีหลายครั้งที่ผมวินิจฉัยคนไข้ได้เพราะว่าผมอาศัยข้อมูลแล้วก็การคิดวิเคราะห์จากเด็กนี่แหละเด็กที่อายุต่างกว่าผม20ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็วิเคราะห์ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแนวความคิดของเราแล้วเนาะไม่ใช่ว่าเราอายุเยอะนะครับแล้วเราจะต้องถูกเสมอไปนะครับ อายุเยอะก็ผิดได้ คนที่เป็นศาสตราจารย์ก็ผิดได้นะครับบางคนเพิ่งจบมาใหม่ๆเก่งกว่าศาสตราจารย์ก็เยอะแยะไปไม่ได้แปลกอะไรนะครับเออคุณลองดูอย่างของกรณีของไอน์สไตน์สิไอน์สไตน์ตอนช่วงที่เขาคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพได้เนี่ยเขาอายุน้อยนะแล้วตอนที่เขาช่วงปลายๆของชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรใหม่ๆแล้วนะครับ สังเกตไหมถ้าใครตามติดชีวิตของไอน์สไตน์เนี่ยในช่วงแรกของชีวิตของอาชีพเขาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เป็นนักฟิสิกส์เต็มตัวนะเขายังอยู่ในสำนักงานอะไรสักอย่างเลยเรื่องของทำอะไรอะเอ่ออะไรบัตรสักอย่างผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าเขาทำเรื่อง Patent นะครับสิทธิบัตรทำเรื่อง Patent เรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เรื่องจดหมายต่างๆ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขารุ่งเรืองมากเขาคิดแต่อะไรที่ใหม่ๆที่โลกเราไม่เคยเจอนะครับคิดได้แต่ของดีๆแต่พอช่วงปลายของชีวิตเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ใหม่ขึ้นมาเท่าไรก็มีนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆขึ้นมาแทนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่พวกนั้นเนี่ยก็ใช้ไอน์สไตน์เป็นคนที่ช่วยเหลือนะครับดังนั้นเวลาที่เราอายุเยอะเนี่ยบางทีเรามีคลื่นลูกใหม่ที่แรงกว่าเราก็ต้องช่วยเสริมคลื่นลูกใหม่โดยที่อย่าไปยึดติดกับความคิดเดิมๆของเรานะครับอืม เออเนี่ยก็มีแต่คนคิดว่าเอ๊ะวัคซีนโควิดจะกลายเป็นตัวร้ายมันยังไม่ใช่หรอกครับวัคซีนโควิดเนี่ยกลายเป็นตัวดีเสมอไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใน TikTok ก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นคน
คนไทยนะแต่น่าจะเป็นเชื้อสายอินเดียเพราะชื่อเขาอินเดียเสียเหลือเกินนะครับก็จะเป็นคนต่อต้านวัคซีนตั้งแต่แรกๆเลยเคยเชิญคุณหมอคนเนี้ยไปออกรายการของเขาด้วยนะครับก็นอกเหนือจากตอนแรกที่เขาบอกว่าวัคซีนโควิดไม่ดีแล้วนะเขายังขยายไปเป็นอย่างอื่นคือวัคซีนทุกอย่างในโลกมันไม่ดีสักตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ถูกต้องนะครับวัคซีนทั้งหมดในโลกเนี่ยมันมีประโยชน์สูงกว่าโทษอยู่นะครับลองคิดง่ายๆก็ได้นะครับคุณรู้จักรางวัลโนเบลหรือเปล่ารางวัลโนเบลนี่มันได้ยากไหม ยากใช่ไหมครับมีคนไทยเคยได้รางวัลโนเบลไหมไม่มีนะครับมีคนญี่ปุ่นน่ะเคยได้ใช่ไหมครับเออทำไมมันถึงได้ยากก็เพราะว่ามันจะต้องเป็นการคิดอะไรสักอย่างซึ่งมันที่ความคิดนั้นน่ะมันจะต้องยิ่งใหญ่มากจนกระทั่งสามารถเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นได้นะครับให้ดีขึ้นได้แล้วมันก็จะให้แก่คนจำนวนน้อยมากๆเลยนะครับ คนที่ได้นี่จะต้องเก่งมากๆ แล้วคนที่ทำวิจัยคิดเรื่องของวัคซีน mRNA ที่ออกมาช่วยเหลือเรื่องของโควิดเนี่ยเป็นคนที่ได้รางวัลโนเบลน่าขนลุกขนาดนั้นเลยครับจริงไหมถ้าเกิดว่าเป็นคนไหนที่เอ๊เขาดูเหมือนชื่อดีนะชื่อดังอื้อฮือดังมากเลยของเมืองไทยเก่งเป็นระดับศาสตราจารย์นะครับเป็นหัวหน้าศูนย์อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับ แล้วออกมาต่อต้านของวัคซีน mRNA เนี่ยคุณลองคิดดูคนระดับเนี้ยถ้าเก่งขนาดนั้นนะแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้จริงๆให้โลกทั้งโลกรู้เลยว่า mRNA วัคซีนมันไม่ดีจริงๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ได้รางวัลโนเบลนะแต่ปรากฏว่าเปล่าเลยตรงกันข้ามคนที่ทำเรื่องของวัคซีนโควิด mRNA เป็นคนที่ได้รางวัลโนเบลครับเรื่องนี้มันบอกให้เรารู้ชัดอยู่แล้วอะว่า คนที่เก่งที่สุดในโลกปัจจุบันนี้จนกระทั่งคนทั้งโลกเขายอมรับคือคนที่เขาเชื่อในเรื่องของวัคซีน mRNA เพราะว่าผลของมันดีแต่แน่นอนผลเสียมีไหมมีคนที่ได้รับผลข้างเคียงมีไหมมีแต่ปัญหาก็คือเดี๋ยวเนี้ยมีอะไรก็โทษวัคซีนไปหมดซึ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่ใช่จากวัคซีนบางคนก็บอกว่าฉีดแล้วเป็นนั่นเป็นนี่นะครับฉีดแล้วเห็นร่างกายไม่ปกติเลยพวกนี้ไม่ใช่จากวัคซีนนะครับ มันเป็นจากโรคอื่นซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนแล้วบังเอิญวัคซีนไปอยู่ตรงนั้นน่ะก็เหมือนกับผมบอกว่าเนี่ยวันนี้เราทำไมปวดท้องจังเลยสงสัยวันนี้เราออกจากบ้านเนี่ยใช้มือขวาบิดลูกประตูออกจากบ้านมั้งมีอะไรก็โทษเนี่ยถ้าเราใช้มือซ้ายบิดลูกประตูนะป่านนี้ท้องเราก็ไม่ปวดแล้วนะครับเดินเข้าไปในห้องส้วมเนี่ยส้วมคงไม่เต็มอะวันเนี้ยถ้าเราใช้มือซ้ายบิดนะแต่วันนี้เราใช้มือขวาบิดไงเราไปห้องส้วมห้องไหนห้องส้วมมันก็เต็มมีคนเข้าทั้งหลอดมันถูกหรือเปล่าครับ เออมันก็ไม่ถูกนะครับพวกนี้แหละซ้อมร้องเพลงที่เลยชนะไม่ต้องร้องเยอะก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้คือไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะครับเอาเท่าที่สนุกพอ เออมีคนบัญญัติรองวัคซีนก็พวกนี้ก็ต้องบอกว่ายังไงดีอะไร้สาระเลยนะครับมันไร้สาระมากๆเลยคือผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างงั้นไปได้ยังไงแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคือคนที่คิดผิดแล้วมันก็ผิดเลยนะครับแล้วคนส่วนใหญ่พวกเนี้ยก็มักจะเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะนะครับแล้วก็ต้องเชื่อถือตัวเองพอเชื่อถือตัวเองมากๆไม่ได้ดูเลยว่าข้อมูลของเขาเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างในโลกเรานะครับไม่ได้รู้ว่าโลกเรามันเป็นไปในทางไหนแล้วพยายามจะดูว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรในข้อมูลที่ตีความไปในทางที่ตัวเองอยากจะให้ตีได้ไหมนะครับนี่ก็คือคนที่ต้องการแสงไว้กับตัวเองเสมอต้องการให้คนอื่นมาเชื่อซึ่งมันก็คือผู้สูงอายุดีๆนี่แหละผู้สูงอายุที่ต้องบอกว่าผู้สูงอายุที่ไม่ดีนะครับเวลาเราสูงอายุมากๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะให้คนมาเชื่อเรานะครับ แล้วก็อะไรที่เราคิดมันถูกหรือที่เคยทำมามันถูกแต่จริงๆเอาเข้าจริงๆมันไม่ถูกนะครับนั่นก็คือเป็นปัญหาของผู้สูงอายุหลายๆคนนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าท่านกำลังเป็นผู้สูงอายุในปัจจุบันเนี้ยเวลาลูกหลานท่านพูดอะไรอะลองหยุดคิดนิดหนึ่งเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเยอะเลยด้วยนะครับทุกๆอย่างจะไม่เหมือนกับท่านสมัยเด็กอีกต่อไปแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งอีกแง่มุมหนึ่งที่มีประโยชน์ก็คือ ถ้าเราเป็นคนที่อายุน้อยแล้วเราต้องไปคุยกับคนที่อายุเยอะเราต้องเข้าใจว่าโลกของเขาไม่เหมือนโลกของเราครับเราจะเอาโลกของเราเนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจคนสูงอายุไม่ได้นะครับมันก็ต้องมาเจอกันตรงกลางไม่ใช่ว่าคนที่เด็กกว่าจะต้องถูกเสมอนะแล้วก็ไม่ใช่คนที่โตกว่าจะต้องผิดเสมอด้วยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็เหมือนกับบางคนเนี่ยพยายามต่อต้านไปเสียทุกอย่างเช่น อ่าไปโรงเรียนทำไมจะต้องแต่งตัวใส่เครื่องแบบนะครับทำไมแต่งไพรเวตไม่ได้
ทำไมต้องย้อมผมไม่ได้นะครับย้อมผมเป็นสีชมพูได้ไหมนะครับหรือทำไมเราอยู่โรงเรียนนี้แล้วเราเรียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราไม่มามอบตัวไม่มีคนมามอบตัวแล้วเราเรียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้ก็คือเฮ้ยอย่างงี้มันก็เยอะเกินไปไหมถูกไหมครับคือโลกของเราเนี่ยมันก็มีกฎระเบียบแน่นอนว่าการคิดที่ไม่เหมือนกฎระเบียบคิดมองว่ากฎระเบียบนั้นมันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะตั้งคำถามได้นะใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องไว้ทรงผมนี้ไปโรงเรียนทำไมเราต้องแต่งกายเรียบร้อยไปโรงเรียนทำไมคำถามว่าทำไมนี่ถามได้นะถามได้นะครับไม่ใช่ถามไม่ได้แต่ยังไงก็ตามกฎระเบียบก็คือกฎระเบียบการที่คุณอยู่กับคนหมู่มากยังไงมันก็ต้องมีกฎระเบียบนะถ้าคุณอยู่กับคนหมู่มากแล้วไม่มีกฎระเบียบจะเกิดอะไรขึ้นเกิดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆตามมาเต็มไปหมดแหละนะครับบางคนก็คิดว่าฉันแข็งแรงกว่าฉันก็จะไปแย่งของมาจากเธอก็ได้ถูกไหม ถูกไหมฉันมีพวกเยอะกว่างั้นยกพวกไปยิงเพื่อเอาตังค์มาจากคนอื่นก็ได้มันก็จะเป็นอย่างงี้แหละครับนะยิ่งเรารู้สึกต่อต้านมากเท่าไรก็จะกลายไปเป็นแบบนั้นต่อต้านมันอาจจะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีปัญหาก่อนแล้วพอมันได้ใจขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ลืมคิดถึงว่าสังคมเป็นยังไงมันก็จะเกิดเรื่องพวกเนี้ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับเรื่องการออกกำลังกายในผู้สูงอายุเนี่ยผมเคยเล่าไปแล้วนะดังนั้นต้องลองกลับไปดูว่าทำยังไงนะครับ โอ้ยถ้ามีแค่ดัมบ์เบลกับยางยืดนี่ทำได้ทุกท่าเลยครับทำตามที่ผมทำก็ได้นะผมเคยลงวิดีโอเรื่องที่ผมออกกำลังกายให้ดูแล้วคนสูงอายุออกท่าเดียวกับผมก็ได้แต่ถ้าถือดัมบ์เบลไม่ไหวก็มือเปล่านี่แหละไม่ต้องถือดัมบ์เบลนะครับแล้วท่าไหนที่มันยากจนเกินไปเราก็ทำที่ท่าที่ทำได้นะครับท่าที่ผมทำเนี่ยมันเป็นท่าง่ายๆทั้งนั้นเลยนะเพียงแต่ว่ามันยากขึ้นถ้าท่านถือน้ำหนักดังนั้นก็ต้องแล้วแต่ความแข็งแรงของร่างกายนะครับ ไลฟ์เรื่องการออกกำลังกายในผู้สูงอายุผมก็เคยทำไปนะว่าจะต้องทำแบบไหนบ้างนะครับก็ลองไปดูนะครับผู้สูงอายุเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งซึ่งทุกคนกลัวคือเรื่องของการหลงลืมนะครับความจำเสื่อมในผู้สูงอายุทุกคนกลัวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองก็ตามหรือจะเป็นผู้ดูแลก็ตามเพราะว่ามันยากทั้งสองฝ่ายนะครับ คนที่ไม่อยากจะความจำเสื่อมนะคุณต้องมีการใช้สมองในการคิดวิเคราะห์ไม่ใช่การคิดวนๆอยู่เรื่องเดิมไม่ใช่การคิดวิตกกังวลคนละอย่างกับการคิดวิเคราะห์นะตรงนี้ต้องแยกให้เป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยคือผมต้องบอกอย่างงี้ผมไม่เข้าใจว่าจริงๆอะคนเราเนี่ยเอ่อไม่สามารถคิดได้ยังไงว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเพราะอย่างบางทีผมเคยมีคนถามผมว่าเนี่ย เราคิดเรื่องของเอ่อชีวิตทุกวันเลยคิดเรื่องชีวิตทุกวันคิดเรื่องวันนี้จะกินอะไรคิดเรื่องของการสอบจะเป็นไงคิดพวกเนี้ยคือการคิดที่ดีหรือเปล่าคิดที่ช่วยป้องกันความจำเสื่อมหรือเปล่าคำตอบก็คือมันไม่ใช่เลยครับไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับความคิดที่ดีเนี่ยคือการคิดที่มันเป็นเชิงวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ได้หลายๆอย่างเช่นคุณคิดในหัวว่าบวกเลขอาเอาเลขนี้บวกกันแล้วได้เท่าไรนะครับคิดวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆอย่างเงี้ยเป็นต้น หรืออ่านหนังสือแล้วลองเดาซิว่าตอนจบมันจะเป็นแบบไหนการคิดวิเคราะห์เนี่ยด้วยหลักฐานต่างๆเนี่ยคือการคิดที่จะช่วยป้องกันไม่ให้สมองของเราเสื่อมนะครับนะการคิดแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยคนไหนที่บวกเลขบ่อยๆอาจจะช่วยได้คนที่อ่านหนังสือเนี่ยนะครับก็จะถ้ายิ่งอ่านมันก็ยิ่งช่วยเพราะว่าในการอ่านแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องอาศัยประสาทสัมผัสหลายๆอย่างทั้งตานะครับทั้งความคิดแล้วก็วิเคราะห์ต่างๆในเรื่องที่เราอ่าน หรือถ้าให้ดีอ่านออกเสียงออกมาเลยก็จะดีขึ้นนะครับเช่นถ้าเรามีหนังสือเล่มโปรดของเราเล่มหนึ่งเราแทนที่จะอ่านอยู่ในใจเราก็อ่านออกเสียงอันนั้นก็จะช่วยได้ในเรื่องของความคิดการทำอะไรที่เราไม่ค่อยถนัดนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปคนสูงอายุเนี่ยจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือว่าเราแก่เกินที่เราจะทำอะไรแล้วอะเราแก่เกินที่เราจะฝึกโน่นฝึกนี่แล้วซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ ไอ้การที่เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เราแก่ครับมันไม่ใช่ความแก่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นมันตรงกันข้ามนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนแก่ปุ๊บเราอยากจะฝึกอะไรอะเช่นเราอยากจะฝึกวาดภาพอยากจะฝึกเล่นเปียโนนะครับอยากจะฝึกเล่นไวโอลินอยากจะไปดีดกีตาร์อยากจะจัดดอกไม้อยากจะฝึกทำอาหารอยากทำอะไรใหม่ๆทำเลยครับนั่นแหละครับที่ทำให้เราความจำไม่เสื่อมและเราเด็กลงนะครับ การแปรงฟันโดยใช้มือข้างซ้ายมือข้างที่ไม่ถนัดมันอาจจะช่วยเราได้นี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆเหมือนกันฝึกสมองข้างที่เราไม่เคยฝึกให้มันมาใช้งานบ้างนะครับเออทำอย่างงี้บ้างนะครับมันก็จะช่วยในแง่ของการพัฒนาสมองทำให้เราความจำไม่ค่อยเสื่อมได้หรืออย่างน้อยมันก็ชะลอเรื่องของความจำเสื่อมนะครับ
อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการสูบบุหรี่ดื่มเหล้าใช้ยาเสพติดแน่นอนพวกนี้มันมีปัญหาต่อเราหมดแล้วก็ยากลุ่มที่มันมีปัญหาทั้งหลายแหละคือยาที่มันมีผลต่อระบบประสาทนะครับเช่นยานอนหลับชนิดต่างๆนะครับยานอนหลับผมต้องบอกก่อนเลยว่าทุกตัวเนี่ยมันมีผลต่อสมองหมดไม่ว่าจะเป็นยากลุ่มใหม่กลุ่มเก่ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่บางคนวันนั้นน่ะเอายามาบอกมาถามผมซึ่งยาชื่อว่า Lemborexant นะครับ Lemborexant เนี่ยมันเป็นยากลุ่มเอ่อกลุ่มที่ไปกระตุ้นเรื่องของสารตัวหนึ่งชื่อว่า Hypocretin หรือ Orexin นะฮะซึ่งเป็นยากลุ่มใหม่ๆนะครับแล้วก็อ้างว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเปล่ามันมีปัญหานะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราหลับได้แล้วไปยุ่งกับสมองเรามีปัญหาทั้งนั้นคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของสมองอยู่แล้วหรือกำลังจะมีปัญหาหรือเสี่ยงต่อการจะมีปัญหากินยานอนหลับที่มันมีผลต่อจิตประสาทก็จะมีปัญหา ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมถึงยาอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับยานอนหลับแต่มันมีฤทธิ์ต่อประสาทที่ทำให้ง่วงด้วยเช่น Antihistamine บางตัว Gabapentin ซึ่งเป็นยาระงับปวดของเส้นประสาทหรือว่าเป็นยาที่ช่วยลดเรื่องของการชักได้นะครับพวกเนี้ยก็มีผลต่อเรื่องของความจำไม่มากก็น้อยแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนกินพวกเนี้ยแล้วจะมีปัญหาด้านความจำนะครับเข้าใจตรงนี้ก่อนนะไม่ใช่ทุกคนที่กินจะมีปัญหา บางคนกินมาตลอดทั้งชีวิตแล้วถามว่ามันจะเป็นอะไรไหม คือถ้าท่านไม่ง่วงอะมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เช่นบางคนกิน Gabapentin มาตลอดชีวิตเนี่ยกินจนมันชินแล้วมันไม่ง่วงแล้วไอ้นี่ไม่มีปัญหาต่อระบบจิตประสาทแต่ถ้าไม่เคยกินมาก่อนแล้วอายุ70แล้วมันนอนไม่หลับแล้วเนี่ยไปอยากเอายาตัวนี้มากินได้ไหมได้แต่มันจะมีผลต่อจิตประสาทต่อสมองนะครับส่วนไอ้ตัวยานอนหลับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆตัวนะมีผลต่อสมองหมดเลยจะมากจะน้อยมันก็มีนะครับ แต่บางคนมันจำเป็นจะต้องกินน่ะก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าจำเป็นต้องกินหมายความว่าหมอเขาสั่งว่าต้องกินก็อันนี้ก็ต้องกินนะคือบางทีเราต้องชั่งน้ำหนักไงครับว่าเฮ้ยปัญหาของเราทางด้านจิตเวชกันทางด้านการนอนไม่หลับกับปัญหาทางด้านของสมองเสื่อมอะไรที่เรากลัวมากกว่ากันเรากลัวนอนไม่หลับมากกว่ากลัวสมองเสื่อมไหมหรือเรากลัวสมองเสื่อมมากกว่ากลัวนอนไม่หลับต้องชั่งนะเพราะบางคนบอกว่าอุ๊ยกินตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราสมองเสื่อมเราจะหยุดกินได้ไหมแล้วพอหยุดกินนอนไม่หลับคราวนี้ก็บ่นใหญ่เลย โอ๊ยนอนไม่หลับทำยังไงดีทำไมอะนอนไม่หลับแต่จะกินก็กลัวคือพวกเนี้ยสองจิตสองใจคิดไม่ถูกสักทีว่าจะเอายังไงอะท่านจะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าท่านกลัวอะไรมากกว่ากันนะครับการนอนไม่หลับเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วว่ามันมีวิธีที่ทำให้นอนหลับได้คนที่กินยานอนหลับมานานๆเนี่ยเวลาหยุดเนี่ยมันจะนอนไม่หลับเป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่ได้แปลกอะไรนะครับมันต้องค่อยๆลดขนาดลงมานะครับลดได้เร็วแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอที่รักษาเราเนี่ยเขา ประเมินเราแล้วว่าลดได้เร็วแค่ไหนนะครับในช่วงแรกที่ลดยาลงมาแน่นอนต้องนอนไม่หลับวิธีแก้คือฝืนนะครับนอนไม่หลับใช่ไหมเราตั้งเวลานอนให้มันเวลาเดิมทุกวันนะครับคนสูงอายุเนี่ยควรจะมีเวลาหลับตื่นให้มันตรงเวลานะครับแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยควรจะมีกิจวัตรประจำวันที่มันเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจนนะครับพูดง่ายๆคือให้เหมือนมี routine ของกิจวัตรประจำวันนั่นเองเพราะถ้ามีปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะทำให้สมองเนี่ยมันเสื่อมยากหน่อยละนะครับเช่น เรานอน3ทุ่มอ่าตื่นตี4อย่างเงี้ยนะครับก็ทำแบบนี้ทุกวันในช่วงแรกที่เราหยุดยานอนหลับใหม่ๆใช่ไหม3ทุ่มไม่หลับหรอกครับบางทีตี4ก็ยังไม่หลับเลยไม่เป็นไรเราเข้านอน3ทุ่มใช่ไหมนอนไปครึ่งชั่วโมงไม่หลับลุกออกมาเลยทำอะไรก็ได้เบาๆนะครับแล้วง่วงก็กลับไปนอนใหม่นอนไม่หลับใช่ไหมก็ลุกออกมาทำอย่างเงี้ยไปจนกระทั่งถึงตี4ตี4มันยังนอนไม่หลับใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรครับลุกออกมาเลยแล้วระหว่างวันก็อย่าไปนอนอย่าไปกินกาแฟอย่าไปสูบบุหรี่นะครับ ถึง3ทุ่มอีกวันหนึ่งลองทำเหมือนเดิมหลับไหมหลับก็นอนต่อถ้าไม่หลับก็ทำเหมือนเดิมลุกออกมาใหม่อย่างเงี้ยทำอย่างงี้ไปเรื่อยๆสุดท้ายร่างกายเรามันจะรู้เองว่ายังไงมันก็ต้องนอนยังไงมันต้องหลับแล้วเดี๋ยวมันก็จะหลับได้คนเราทนนอนไม่ได้มันไม่กี่วันหรอกครับบางคนก็แบบ1อาทิตย์เนี่ยเราไม่ได้นอนมาแล้วทั้งอาทิตย์จริงหรือเปล่าไม่ได้นอนทั้งอาทิตย์เนี่ยนะครับมีจริงๆเหมือนกันแต่มีน้อยมากที่จะไม่นอนเลยถ้าตลอด1อาทิตย์ไม่นอนเลยตลอด1อาทิตย์หมายความว่า1อาทิตย์เนี่ยไม่มีแม้แต่งีบเลยสักนิดเดียวไม่มีแม้แต่งีบนะครับสักนิดเดียวเพราะบางคนพอไม่นอน3วันแล้วมันเพลียแล้วอะมันเบื่อมันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไงอะไม่ไหวแล้วก็ของีบนิดหนึ่งได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ท่านจะต้องรอ3ทุ่มแล้วค่อยไปนอนครับไม่งั้นจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะตัดวงจรไม่ได้นะครับก็ต้องทำอย่างงี้เรื่อยๆนะเรื่องของการนอนหลับตื่นให้มันเป็นเวลากิจวัตรประจำวันก็มีให้เป็นเหมือนปกติ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญก็คือเรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างคน คนแก่เนี่ยอย่าอยู่แต่บ้าน บางคนจะบอกว่าโอ๊ยเนี่ยหลงๆลืมๆมาปล่อยไว้แต่บ้านเดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วไปหายไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
พวกเนี้ยสมองจะยิ่งเสื่อมเร็วเข้าใหญ่เลยเพราะว่าอยู่บ้านไม่มีคนคุยด้วยแล้วมนุษย์ของเราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมเราอยู่ด้วยปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการออกไปพบเจอคนอื่นบ้างแล้วพบเจอใครเพราะเพื่อนเรามันตายหมดแล้วอะอายุเยอะขนาดนี้แล้วอะก็ต้องไปมีเพื่อนใหม่ไปรู้จักกับคนใหม่รู้จักกับใครที่ไหนก็ลองไปร้านค้าต่างๆสิครับคุยกับพ่อค้าแม่ค้าไป Starbucks อะไรเงี้ยคุยกับคนที่เขาขายกาแฟคุยกับใครก็ได้หาเรื่องคุยไว้ก่อนยิ่งคุยยิ่งมันมีโอกาสที่เราจะใช้สมองในการสื่อสารมีปฏิสัมพันธ์สมองมันก็จะเสื่อมยากหน่อยนะครับนี่แหละมันเป็นพวกเนี้ยแล้วคนไหนที่มีเรื่องของโรคซึมเศร้าต้องรีบรักษานะคนที่มีโรคด้านจิตใจวิตกกังวลซึมเศร้าต้องรีบรักษาอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วนอกเหนือจากนี้เรื่องของการนอนคนอายุเยอะเนี่ยจะมีการหยุดหายใจในขณะหลับที่เยอะมากขึ้นก็ต้องรีบไปตรวจรักษานะครับไปตรวจรักษาเลยกินยาต้านซึมเศร้านานแล้วเป็นยังไงบ้างก็ดีครับถ้าหมอเขาให้กินต้องกินมีคนหลายคนพยายามกินยาแล้วก็อยากจะหยุดยาให้ได้ด้วยเหตุผลส่วนตัวบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตับไตพังเดี๋ยวสมองเสื่อม คุณต้องคิดอย่างนี้โอกาสที่ตับไตพังสมองเสื่อมมันน้อยกว่าการที่คุณจะได้รับอันตรายจากการที่คุณเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไม่ได้รักษาครับถ้าคุณหยุดยาก่อนที่คุณจะหายเนี่ยไอ้อย่างงั้นอะแย่กว่าเดิมอีกแย่กว่าเดิมมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกินยาอะไรก็แล้วแต่คุณควรจะต้องไปคุยกับคุณหมอที่รักษานะครับให้ชัดเจนว่าเรากังวลเรื่องอะไรจะหยุดยาได้ไหมอะไรอย่างงี้บางทีมันหยุดไม่ได้ก็ต้องกินยาไปตลอดบางคนเนี่ยอย่างคนนี้ถามว่ากิน Statin 10 ปีแล้ว หมอบอกมีส่วนทำให้ความจำเสื่อมจริงหรือเปล่านั่นเป็นความรู้เก่าเก่ามากนะครับเก่ามากๆเลยคือก็หมอที่ต่อต้านโควิดเนี่ยคนเนี้ยคนเดิมอีกแล้วเคยออกมาแล้วก็เอางานวิจัยอันหนึ่งมาบอกว่ากิน Statin จนกระทั่งค่า LDL ของเราต่ำคอเลสเตอรอลต่ำมากๆแล้วเนี่ยเลือดมันออกในสมองนะครับก็น่ากลัวนะครับ รู้ไหมว่างานที่เขายกออกมาเนี่ยมันเก่าไปแล้วมีงานใหม่ออกมาเยอะแยะไปหมดหลังจากนั้นแล้วก็บอกชัดเจนว่ามันไม่ได้ทำให้เลือดออกในสมองแล้วครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับดังนั้นน่ะเป็นความรู้ที่เก่ามากนะครับอย่างไรก็ตามถามว่าในทางปฏิบัติในทางงานวิจัยจริงๆมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับสมองที่มันเสื่อมได้ไหม มันมีแค่ความคิดอย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะมี Statin อยู่บางตัวที่มันสามารถเข้าไปในสมองของเราได้แล้วก็ไปลดการสร้างคอเลสเตอรอลในสมองซึ่งเราสมองของเราเนี่ย90กว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นคอเลสเตอรอลเป็นไขมันนะครับถ้าไปหยุดการสร้างก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ Statin กลุ่มที่ว่าเนี่ยก็เป็นตัวที่เราก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างงั้นเราลองเลี่ยงไปใช้ตัวอื่นดีไหมนะครับก็อาจจะได้เพราะว่าในทางปฏิบัติจริงๆต่อให้เราใช้ Statin ตัวที่มันเข้าไปในสมองได้ก็ไม่มีผลบอกว่าสมองเรามันจะเสื่อมจาก Statin ตัวนี้นะครับแต่บางคนถ้ากังวลมากๆก็ขอหมอเขาเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็แค่นั้นเองนะครับถ้าใครอยากจะรู้ตัวนั้นก็คือ Atorvastatin หรือ Lipitor นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เข้าสมองได้แล้วก็อาจจะไปยับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอลในสมองได้แต่ว่ามันเป็น Statin ตัวที่ดีมากๆแล้วมันเป็น Statin ตัวเดียวในบรรดาทั้งหมดเท่าที่ผมรู้มานะที่มันชะลอวัยได้เฮ้แปลกอะดินะครับดังนั้นบางคนที่คิดมากก็บอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเข้าสมองเดี๋ยวเราสมองเสื่อมแต่มันชะลอวัยได้แล้วเราจะเอายังไงดีนี่แล้วแต่คุณคิดเลยครับอย่างไรก็ตามนี่คือข้อมูลในด้านของการวิจัยในทางปฏิบัติจริงมันไม่ได้ทำให้สมองเสื่อม แล้วมันก็ไม่ได้ชะลอวัยด้วยนะครับถ้าคุณจะคิดมากขนาดนั้นอันนี้แล้วแต่แล้วคุณจะเอายังไงกับมันนะครับคุณจะกินต่อก็ได้หรือคุณจะเปลี่ยนยาเติมเป็นตัวอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับแต่ยังไงก็ตามต้องคุมไขมันให้ได้คุณจะหยุดกินยาก็ได้ครับแต่คุณต้องคุมไขมันให้ได้เพราะถ้าคุณคุมไม่ได้คุณก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาก็ได้นะครับในคนสูงอายุมีอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะเตือนไว้ก็คือว่าคนสูงอายุหลายคนเนี่ยกินยาอยู่หลายตัวมากเลยนะครับบางคนโน่น7-8ตัว10ตัวนะครับเราเรียกว่า polypharmacies คนที่อายุเยอะๆแล้วกินยาหลายๆตัวเนี่ยยาพวกนั้นเนี่ยบางทีมันจะมีผลต่อร่างกายทำให้มีปัญหาต่างๆตามมาได้โดยเฉพาะปัญหาทางสมองนะครับอาจจะหกล้มง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระวังพวกนี้นะครับนั้นเราก็ต้องไปดูว่าเรากินยาอะไรอยู่ส่วนใหญ่เวลาผู้สูงอายุมาหาผมเนี่ยผมจะพยายามหยุดยาที่ไม่จำเป็นเอาออกไปให้หมดนะครับเอาออกไปให้หมดและผมจะพยายามไม่เริ่มยาใหม่เช่นถ้าคุณอายุ70แล้วปรากฏว่าตรวจเจอคอเลสเตอรอลสูงอย่างเงี้ย LDL 190อะไรเงี้ย
แล้วคุณก็ไม่ได้มีโรคอะไรคุณอยู่มาจนอายุ70ปีคอเลสเตอรอลสูง190แล้วเนี่ยผมไม่สนใจคุณแล้วครับผมไม่ได้คิดว่าจะเริ่มยา Statin อะไรแต่อย่างใดเลยนะเพราะว่าเริ่มไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากเท่าไรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดคอเลสเตอรอลมันสูงมากขนาดนั้นเนี่ยมันมักจะเกิดปัญหาไปตั้งนานแล้วมันไม่รอจนกระทั่งเราอายุ70หรอกนะครับนะแต่แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะให้แน่ใจว่าเอ๊ะมันไม่มีอะไรอย่างอื่นจริงๆก็อาจจะต้องตรวจดูเรื่องของเส้นเลือดเรื่องของความดันโลหิตสูงเบาหวานอะไรพวกนี้เรามีหรือเปล่าถ้าเราไม่มีอะไรสักอย่างเลยแล้วเจอความดันเจอคอเลสเตอรอลสูงอย่างเดียวเนี่ยผมไม่รักษาในช่วงอายุ70เพราะว่ากินยาไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่ถ้าคุณอายุ40 20แล้วเจอ LDL 190ผมว่าคุณต้องกินยาแล้วครับคุณทำยังไงมันก็ไม่ลงหรอกครับเพราะว่าถ้ามันสูงตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยเหตุผลของมันเนี่ยคือมักจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับแล้วยิ่งเราอายุน้อยเท่าไรโอกาสที่เราจะอายุยืนมันก็นานมากขึ้นเท่านั้นคอเลสเตอรอลที่มันสูงอยู่ตลอดเวลายิ่งนานเข้ามันก็ยิ่งส่งผลต่อร่างกายเรามากขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องแก้ไขตรงนี้นะครับอืม ผู้สูงอายุกลัว CPAP ทำยังไงก็ได้ครับอันนี้ผมแล้วแต่คุณเลยนะว่าคุณอยากจะใช้วิธีแก้ไขยังไงนะครับตามสบายเลยเราไม่มีวิธีที่ถูกที่ผิดแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุนะถ้าอยากจะใช้ CPAP ตอนแรกต้องให้ใช้ตอนตื่นอยู่ตื่นแล้วก็ไม่ต้องใส่สายอะไรทั้งสิ้นจับหน้ากากเนี่ยแปะไว้กับตัวแปะอย่างเงี้ยแล้วก็หายใจเพราะว่าการที่เขาเอามือจับไว้เนี่ยจะเป็นหลักการันตีได้ว่าเขาจะสามารถดึงมันออกมาได้เมื่อไหร่ที่เขาอึดอัดนะครับก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งชินพอชินเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ลองเอาใส่สายคาดดูใส่สายคาดตอนที่ตื่นอยู่เนี่ยอย่าไปทำตอนหลับนะทำตอนตื่นตอนตื่นเนี่ยบางทีนั่งอยู่นั่งอ่านหนังสือนั่งดูทีวีนั่งนอนอะไรก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้แล้วพอเริ่มชินก็เริ่มใส่แล้วก็นอนใส่แล้วก็นอนไปสักพักหนึ่งถ้านอนไปกลางคืนแล้วมันถอดออกมาโดยไม่รู้ตัวไม่เป็นไรไม่ต้องทำอะไรนะครับทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆมันจะใส่ได้เองนะครับ เราก็ต้องคุยเรื่อยๆไปเที่ยวพูดคุยกับผู้ร่วมทริปและไกด์เปลี่ยนสถานที่ช่วยป้องกันสมองเสื่อมได้ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ผู้สูงอายุควรตรวจร่างกายอะไรบ้างลองไปฟังไลฟ์ที่ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปนะผมเคยพูดไว้หมดแล้วนะว่ามันจะต้องตรวจอะไรบ้างนะครับแต่แน่นอนตรวจร่างกายทั่วไปเนี่ยต้องตรวจอยู่แล้วนะครับเบาหวานไขมันความดันต้องตรวจนะครับมะเร็งนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งเต้านมอะไรพวกนี้ยังต้องตรวจอยู่นะครับมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายก็อาจจะต้องมีการคุยกับหมอว่า ถ้าตรวจมาแล้วเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงเพราะว่าบางทีมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมันไม่ได้ต้องตรวจเสมอไปนะครับพวกเนี้ยต้องไปดูแล้วก็เรื่องของการประเมินจิตใจเรื่องเนี้ยไม่ค่อยมีคนตรวจกันแต่คุณต้องตรวจนะครับคนสูงอายุควรต้องตรวจนะคุณมีแพ็กเกจตรวจร่างกายทั่วไปคุณไม่มีแพ็กเกจตรวจจิตใจนะครับดังนั้นถ้าเป็นผมนะแล้วผมอายุ60-70ผมจะไปหาจิตแพทย์อะเพื่อให้แน่ใจว่าผมไม่มีความคิดอะไรประหลาด นะครับเพราะว่าผมบางทีเราอาจจะมองตัวเองไม่ออกอาจจะต้องเป็นคนอื่นมองเราแล้วบังเอิญเขามองเขาก็ไม่กล้าบอกเราว่าเราเพี้ยนนะครับใช่ไหมครับเราก็ควรจะต้องเฮ้ยไปหาคนที่เราเชื่อถือได้ลองคุยกับเขาสักหน่อยดูว่าเอ๊ะเรามีอะไรประหลาดไหมนะครับนี่แหละแล้วก็ระหว่างวัคซีนติดเชื้อในกระแสเลือดกับวัคซีนงูสวัสด์ควรฉีดตัวไหนก่อนตัวไหนก็ได้เลยครับเรื่องของวัคซีนพวกนี้ไม่มีการแพ้นะ คือผมอธิบายเรื่องของการแพ้วัคซีนมาตั้งแต่โควิดมันระบาดแล้วนะครับคนทุกคนน่ะเวลามีผลข้างเคียงอะไรก็จะบอกว่าแพ้วัคซีนซึ่งจริงไม่ใช่แพ้วัคซีนนี่คือฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยหน้าบวมปากบวมความดันตกผื่นขึ้นหายใจไม่ออกนี่คือการแพ้วัคซีนซึ่งมันจะเกิดใน24ชั่วโมงแรกหลังจากที่เราฉีดไปนะครับโอกาสที่จะเกิดหลังจาก24ชั่วโมงแรกไปมีแต่น้อยมากๆเลยนะครับน้อยมากนะครับ แต่ถ้าฉีดไปแล้วโอ้โฮปวดเมื่อยตามตัวไข้ขึ้นเจ็บแขนยกไม่ขึ้นเลยอันนั้นไม่ใช่แพ้วัคซีนครับนั่นเป็นปกติของผลข้างเคียงของวัคซีนถ้าเรากลัวเราก็กินพาราเซตามอลก่อนที่เราจะไปฉีดก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้ววัคซีนงูสวัสด์ตั้งแต่อายุ50ปีก็ควรฉีดแล้วครับวัคซีนติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย65ปีถึงฉีดแต่ว่าคนที่ต่ำกว่า65ปีถ้ามีโรคประจำตัวต่างๆเช่นมีโรคหัวใจเรื้อรังโรคตับโรคปอดเรื้อรังพวกเนี้ยนะครับหรือโรคทางสมองที่มีน้ำไขสันหลั่งรั่วเกิดผ่าตัดสมองนะครับ หรือโรคบางอย่างเนี่ยที่หมอเขาแนะนำก็ควรจะต้องฉีดถึงแม้ว่าอายุจะยังไม่ถึง65นะครับ Phenytoin มีผลเสียอะไรไหมมีครับเดี๋ยวนี้ผมไม่จ่าย Phenytoin เลยสักเคสเดียว0เคสนะครับต่างจังหวัดก็อาจจะมีการใช้ Phenytoin อยู่นะแต่ว่ามันเป็นยากันชักซึ่งเดี๋ยวเนี้ยมันมีตัวที่ดีกว่าเยอะแยะแล้วอะ
ยังไงก็ตามมันเป็นยาตัวที่ถูกมากแล้วก็หาได้ทั่วไปในต่างจังหวัดยาตัวที่มันดีกว่านั้นเนี่ยมันมีแต่ว่ามันแพงแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัดเขาจะจ่ายกันได้หรือเปล่าดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้มาแล้วมันไม่มีผลข้างเคียงอะไรมันทนได้ก็ใช้ต่อไปนะครับถ้ามันมีหมอก็จะเปลี่ยนยาให้เราเองนั่นแหละนะครับขอบคุณคุณวัชรินทร์นะครับที่เข้าร่วมเป็นเมมเบอร์นะ พรสแตนต่อเนื่องอันตรายหรือเปล่าต่อเนื่องนานแค่ไหนครับ100วัน300วัน500วันหรือ2วันไม่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่หรอกแม่อายุ80ปีผิวแห้งกินน้ำเยอะหรือเปล่าครับได้ได้ดูเรื่องของการกินน้ำหรือเปล่าครีมทาผิวก็ยังแห้งนะครับอาบน้ำไม่ใช้สบู่อาบน้ำไม่ใช้สบู่นี่ก็ไม่น่าจะดีนะมันไม่สะอาดนะครับครีมทาผิวแล้วก็ต้องไปหาหมอผิวหนังด้วยนะว่าครีมอะไรส่วนใหญ่ต้องเอาครีมที่มันเหนียวหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าผิวมันแห้งมากก็ต้องใช้ครีมที่มันเหนียว ถ้าครีมที่มันเป็นน้ำแบบโลชั่นเนี่ยไม่ต้องใช้เลยครับโลชั่นเนี่ยไม่ได้ผลอะไรเลยต้องเป็นครีมจริงๆอย่างของผมใช้ไอ้เนี่ยCeraVe อะที่เหนียวๆอะนะครับมันก็ไม่เหนียวมากหรอกแต่ว่ามันดีผิวมันก็ไม่แห้งแล้วน้ำต้องกินให้พอคนสูงอายุที่ไม่กินน้ำเนี่ยยิ่งแย่นะครับคนสูงอายุผู้หญิงร่างกายจะมีสัดส่วนของไขมันสูงขึ้นสัดส่วนของน้ำลดลงดังนั้นเนี่ยยิ่งแห้งได้ใหญ่เลยนะครับ ถ้ากินน้ำไม่ถึง2ลิตรต่อวันเนี่ยก็ต้องกินให้ถึงก่อนนะครับไม่งั้นผิวมันก็จะแห้งครีมเนี่ยก็ต้องทานะครับเท่านั้นเลยนะอืมอายุน้อยใส่ CPAP ได้ไหมใส่ได้ตั้งแต่แรกคลอดเลยครับ CPAP นะ CPAP ใส่ได้ตั้งแต่แรกคลอดเลยนะได้ตั้งแต่แรกคลอดยันกระทั่งโน่นอายุ100ปีก็ใส่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เซลล์ตับของแต่ละคนทนต่อแอลกอฮอล์ต่างกันไหมต่างครับต่างกันยังไงตอบไม่ได้ครับเราจะบอกได้ไงว่าคนไหนทนมากทนน้อยไม่มีใครรู้เหมือนกันครับนะสามีป้านะครับเส้นเลือดในสมองตีบไปรักษากล้ามเนื้อไม่เป็นไรแต่ว่าตาข้างขวาเป็นตัวเส้นประสาทมืดไปแล้วส่วนจะมีโอกาสมองเห็นด้านมืดไปได้บ้างไม่มีแล้วครับเส้นประสาทที่ตาถ้าเสียแล้วเสียเลยนะครับดังนั้นตาเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราต้องดูแลให้ดีนะครับเพราะว่าเส้นประสาทตาไม่มีทางย้อนกลับคืนมาได้คนที่เป็นเบาหวานแล้วดูแลเบาหวานไม่ดีเบาหวานขึ้นตาแล้วขึ้นแล้วขึ้นเลยครับมันไม่ลงมาอีกแล้วนะครับดังนั้นตาก็จะเสียทันทีเสียถาวรแล้วไม่มีทางดีขึ้น แล้วคนสูงอายุสายตาจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นนะครับเช่นสายตายาวเป็นต้อกระจกอาจจะมีต้อหินหรืออาจจะมีอย่างอื่นปนไปด้วยนะครับเช่นเป็นจอประสาทตาเสื่อมอย่างเงี้ยดังนั้นคนสูงอายุเนี่ยควรจะไปต้องตรวจสุขภาพตานะครับอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งอะอาจจะต้องไปขยายม่านตาดูนะคือถ้าขยายม่านตานี้ไปโรงพยาบาลคนเดียวไม่ได้นะครับต้องเอาญาติไปด้วยเพราะว่าเวลาขยายม่านตามันจะทำให้มองทางไม่ชัดแล้วเอาแว่นกันแดดไปเผื่อเลยเพราะว่าหลังจากขยายม่านตาเสร็จเนี่ย มันจะมองทุกอย่างสว่างจ้าไปหมดนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เขามีแว่นให้เสริมแว่นกันแดดของเล่นเอากลับบ้านไปก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีนะครับเอาไปเองดีกว่านะครับพวกเนี้ยแล้วก็สายตาเวลาไม่ปกติแล้วอายุเยอะๆนะมันจะมีโอกาสที่สะดุดล้มได้ง่ายดังนั้นน่ะในบ้านของคนสูงอายุเนี่ยจะต้องพยายามจัดให้พื้นมันไม่มีของวางเกะกะอะไรทั้งสิ้นในห้องน้ำควรจะต้องมีราวจับนะครับ ในอ่างน้ำหรือที่ที่เราอาบน้ำไม่ว่าจะเป็นฝักบัวหรือขันหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะต้องมียางกันลื่นอยู่ที่พื้นมีเสมอนะครับในห้องน้ำต้องอย่าให้มันเปียกเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่คนสูงอายุลื่นล้มจบกันครับจบกันเลยตายแน่นอนอะพูดงี้เลยนะครับอาจจะมองว่าผมมองโลกในแง่ร้ายนะครับแล้วก็แช่งแต่มันเป็นเช่นนั้นครับหลายคนเนี่ยตายในห้องน้ำมาหลายคนแล้ว หกล้มนะครับอาบน้ำอยู่แล้วจะเอื้อมหยิบสบู่หรืออะไรเงี้ยแล้วลื่นล้มในห้องน้ำหัวฟาดพื้นหรือไม่ก็สะโพกหักนะครับแล้วพอพวกเนี้ยไปถึงโรงพยาบาลก็จะมีเลือดข้างในสมองเขาจะถามผมว่าเนี่ยหมอจะให้ผ่าตัดแต่ผ่าตัดก็จะมีโอกาสตายสูงนะมีโอกาสติดเตียงไม่ผ่าก็ต้องใช้ยาต่อไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือไม่ดีก็จะถามผมว่าอย่างงี้ควรจะผ่าหรือไม่ควรจะผ่าจะมีโอกาสรอดมากน้อยแค่ไหนจะปกติหรือเปล่านะครับ พวกนี้ก็ตอบไม่ได้ครับว่าควรผ่าไม่ควรผ่าจะเป็นปกติหรือเปล่าก็ตอบไม่ได้เช่นกันนะดังนั้นต้องอย่าให้ล้มตั้งแต่แรกนะครับสะโพกหักส่วนใหญ่ก็มักจะเสียชีวิตนะครับการผ่าตัดสะโพกหักเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรนะมันผ่าได้นะแต่พอผ่าเสร็จแล้วอะไม่เคลื่อนไหวก็จะตามมาด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดติดเชื้อทางเดินปัสสาวะติดเชื้อในปอดนะครับ
มีเมือกอะไรสักอย่างอุดตันในหลอดลมเสียชีวิตมีริ่มเลือดเกิดขึ้นมาในร่างกายอุดตันตามที่ต่างๆเสียชีวิตนะครับเป็นแผลกดทับแล้วพอเป็นอย่างนั้นนานๆก็จะมีภาวะหลอนนะครับไม่รู้สิ่งรอบข้างอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับเพ้อนะครับสับสนตามมาเป็นกระพวนจนสุดท้ายก็เสียชีวิตมันจะเป็นอย่างเงี้ยเกือบร้อยทั้งร้อยเลยผมบอกไว้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยการหกล้มในคนสูงอายุเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ถ้าล้มแล้วท่านไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยถือว่าโชคดีแต่ต้องกลับมาดูเลยว่าทำไมตัวเองล้ม ผมเคยแนะนำวิธีในการออกกำลังกายขาแล้วก็แกนกลางลำตัวในคนสูงอายุเยอะไปแล้วใช่ไหมครับให้ไปดูไลฟ์อันนั้นครับเพราะว่าผมสอนวิธีด้วยว่าจะต้องทำยังไงนะวันนี้จะไม่ได้สอนนะครับต้องกลับไปดูเอาเองนะครับเพราะว่านั่นแหละครับจะเป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้คนสูงอายุล้มได้นะครับเพราะล้มแล้วจบกันผมบอกก่อนเลยนะล้มแล้วมันมันไม่ค่อยรอดอะหลายๆคนอาจจะรอดขึ้นมาตอนแรกนะ แต่หลังจากนั้นแหละมันจะป่วยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วมันไม่ใช่ความผิดของหมอไม่ใช่ความผิดของโรงพยาบาลมันคือความผิดของพวกคุณเองที่ปล่อยให้เขาล้มตั้งแต่แรกนะครับเพราะโรคเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยผมเจอมาเยอะมากที่คนไข้สะโพกหักนะครับกระดูกสันหลังมันทรุดตอนที่หกล้มลงไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะเดินเหินได้ดีเลยแข็งแรงปกติไม่ได้มีอะไรเลยพอล้มครั้งเดียวแล้วจบแล้วครับชีวิตนั้นมัน ส่วนใหญ่ไม่กี่เดือนก็ไปทั้งนั้นเลยนะครับบางคนก็จากคุณภาพชีวิตดีกลายเป็นติดเตียงไปเลยนะครับแล้วเราก็เจออย่างนี้บ่อยแล้วมันไม่มีวิธีที่ทำให้มันหายได้นะครับอย่างดีก็บรรเทาได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับอืมช่วงที่ผมเรียนคิดว่าช่วงไหนหนักสุดไม่มีช่วงไหนผมรู้ว่าช่วงที่ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นปี2ปี3เนี่ยผมว่าหนักนะครับเพราะมันเรียนอ่านหนังสือเยอะ มีเพื่อนหนอในกลุ่ม Anti วัคซีนการใช้ตรรกะของเขาแย่มาก คือผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับ คือคนที่ Anti วัคซีนทั้งหลายแหล่เนี่ยตรรกะของเขาเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมดนะครับไม่ใช่แค่เรื่องวัคซีนนะคนพวกนี้จะตรรกะผิดเพี้ยนทุกเรื่องเลยคุณลองสังเกตในชีวิตประจำวันของเขาก็ได้ตอนแรกก็เรื่องวัคซีนพวกนี้เดี๋ยวสักพักก็จะไปต่อเรื่องอื่นแล้วก็จะมีเรื่องของ conspiracy theory ซึ่งมันผูกกันหมดเลยนะครับมันผูกกันหมดเลยแล้วพวกนี้ก็จะมีอะไรก็จะอ้างข้างๆกูๆแผลจนกระทั่งสีข้างถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วนะครับดังนั้นคนพวกเนี้ยคือเป็นเพื่อนกับผมได้นะแต่ในเรื่องไหนที่เราเห็นไม่ตรงกันเนี่ยเราจะไม่ยกมันมาคุยกันนะครับก็เหมือนกับสมัยก่อนยุคที่มันมีเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะครับพ่อเป็นเสื้อแดงลูกเป็นเสื้อเหลืองคุยกันไม่ได้วิธีในการอยู่ร่วมกันก็คืออย่าเปิดทีวีเรื่องการเมืองอย่าคุยกันเรื่องการเมืองคุยกันเรื่องอื่นนะครับก็ยังเป็นพ่อเป็นลูกกันเยอะได้เหมือนเดิมแต่ว่าคุยกันเรื่องนี้ไม่ได้นะครับไม่ฉะนั้น มันทะเลาะกันไม่มีวันจบนะครับเสื้อแดงก็ไม่มีวันเห็นด้วยกับเสื้อเหลืองในตอนนั้นเสื้อเหลืองก็ไม่มีทางเห็นด้วยกับเสื้อแดงตรรกะของแต่ละคนมันก็มีตรรกะที่ชัดเจนหลักฐานอะไรก็จะตีเข้าข้างตัวเองไปหมดกรณีของวัคซีนก็เหมือนกันคนที่เขาต่อต้านวัคซีนมันก็จะมองไปทางนั้นเสมอนะครับแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ตราบใดก็ตามที่เราคุยกันคนละเรื่องไม่ได้คุยกันเรื่องวัคซีนนะครับดังนั้นถ้าคนต่อต้านวัคซีนมาคุยกับผมก็ทราบไว้เลยนะครับคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของวัคซีนท่านไม่จำเป็นต้องยกตัวอย่างหรืออะไรมาบอกว่าเอ๊ะมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างงี้เขามี ผลอย่างนั้นเขารู้กันหมดโลกแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องยกมาครับเพราะว่าคุณเปลี่ยนใจผมไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วผมก็เปลี่ยนใจคุณไม่ได้ดังนั้นจะคุยกันเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรนะครับคุยกันอย่างอื่นดีกว่านะครับอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับที่นี่ก็อากาศเย็น Lorazepam ก่อนนอนทุกวันเป็นอันตรายไหมครับเป็นครับเครื่องกรอง PM เลือกอย่างไรวันนี้ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเรื่องของผู้สูงอายุเลยนี่เนาะ ผมจริงๆเคยมีเล่าไปในไลฟ์สักไลฟ์หนึ่งแล้วแหละว่าเครื่องกรอง PM ควรจะเลือกยังไงควรจะเลือกจริงๆของราคาแพงมันมักจะดีนะบอกไว้ก่อนเลยของราคาถูกมันก็ต้องตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วผมก็จะบอกยี่ห้อคุณไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมตั้งปณิธานไว้แล้วเรื่องของพวกยี่ห้อเนี่ยผมจะไม่แนะนำอะไรพวกคุณเลยไม่งั้นมันจะมีความเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนได้เวลาที่นำเสนออะไรไปคุณต้องไปหาเอาเองนะครับดังนั้นคุณก็ต้องดูว่ามันสามารถที่จะกรองได้ในห้องขนาดเท่าไรนะครับต้องดูขนาดที่มันกรองได้นะบางเครื่องมันสำหรับห้องใหญ่บางเครื่องสำหรับห้องเล็กมันก็จะเอาเครื่องเล็กไปใส่สำหรับห้องใหญ่ก็ไม่ดีใช่ไหมครับก็ต้องไปดูที่ตารางเมตรที่มันครอบคลุมนะครับแล้ว
ฟิลเตอร์ของมันอยู่ได้นานแค่ไหนมันเป็นฟิลเตอร์อะไรเป็น HEPA ฟิลเตอร์หรือเปล่าหรือถ้ามันมีตัวไหนที่สามารถวัด PM2.5 ได้ในตัวเลยก็ยิ่งดีนะครับก็เลือกแบบนั้นแล้วกันนะครับ ผู้สูงอายุขนาดป้องกันดีแค่ไหนก็ล้มได้นะครับล้มด้วยสาเหตุคาดไม่ถึงระวังตัวสูงมากนะครับกลัวล้มมีราวติดไว้เกาะตัวถือแตงโมมาลูกหนึ่งหนักล้มหงายก็หัวกระแทกระวังยากมากก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับยิ่งเราอ่อนแอมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะล้มก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นนอกเหนือจากเราระวังตัวทางด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเราต้องประเมินร่างกายตัวเองว่าเราทำอะไรที่เราไหวนะครับถือแตงโมมันหนักนะ ใช่ไหมถ้าเราถืออะไรหนักๆเราคิดว่าไหวนะถือๆแล้วถือๆไปมันคงไม่เป็นไรมันใกล้ๆแค่นี้เองอันนี้ไม่ได้นะครับเราไม่ใช่คนอายุน้อยอีกต่อไปแล้วซึ่งคนอายุน้อยเป็นไงเราแบกแตงโม3ลูกเลยพร้อมกันเราก็เดินๆไปเราก็ไม่ล้มใช่ไหมครับคนอายุเยอะเนี่ยบางทีแค่ลูกเล็กๆลูกเดียวมันล้มได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคนสูงอายุจะต้องมีการสร้างกำลังขาและแกนกลางลำตัวให้ดีเลยถ้าใครไม่เคยทำเนี่ยมันโอกาสล้มก็จะง่าย แล้วนอกเหนือจากการสร้างกำลังของขาให้แข็งแรงแล้วก็แกนกลางลำตัวให้แข็งแรงแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งหลายๆคนน่ะลืมลืมเลยอะและนี่ผมบอกเฉพาะพวกคุณนะคุณไม่ต้องไปบอกใครต่อนะไม่ต้องไปบอกใครต่อนะคนไม่ได้ฟังเราช่างเขาไปเราบอกเฉพาะพวกเรานี่แหละแล้วก็คุณเอาไปบอกเฉพาะคนที่คุณดูแลแล้วกันส่วนคนอื่นถามก็ช่างเขาไม่ต้องไปอธิบายให้เขาคือเรื่องของ coordination คนสูงอายุเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านสัมพันธ์ระหว่างตาสมองและร่างกายต่างๆเช่นสายตาเนี่ยเขากะระยะไม่ค่อยดีทำให้เขาก้าวขาได้ผิดอาจจะหกล้มได้นะครับหรือบางทีเนี่ยมันมีความต่างระดับของพื้นเพียงนิดเดียวเท้าเขาสัมผัสไม่ได้นะครับก็ล้มคนอายุน้อยเป็นไงเวลาที่เราสะดุดปุ๊บเราก็ก้าวเท้าไปอีกข้างหนึ่งได้เอามือเกาะอะไรได้เราก็จะไม่ล้มแต่คนสูงอายุเนี่ยมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับความสัมพันธ์ระหว่างสะดุดสะดุดแล้วยังไงต่อร่างกายมันสั่งการให้อีกเท้าหนึ่งก้าวไปข้างหน้ามันทำไม่ได้มือก็เกาะไม่ทันมันก็ล้มนะครับนี่คือปัญหาเรื่อง coordination ในคนอายุเยอะดังนั้นมันมีวิธีฝึกและนี่แหละไม่ต้องไปบอกใครวิธีฝึกเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยนะครับ เช่นคุณสามารถที่จะลองเล่นเคยเห็นคนเขาเล่นฟุตบอลกันไหมให้คนแก่เตะฟุตบอลแต่เป็นฟุตบอลแบบเตะเบาๆเตะให้มันกระเด้งกับกำแพงกระเด้งแล้วก็เตะกับอีกคนหนึ่งเหมือนที่เราเล่นกับเด็กอะเวลาเด็กๆเราทำไงพ่อแม่เราเอาลูกบอลมาเราก็กลิ้งไปให้เราเตะใช่ไหมครับแค่นั้นน่ะคุณทำอย่างงี้กับคนแก่ก็ได้แค่นี้เลยจะทำให้เขามี coordination ที่ดีขึ้นหรือโยนลูกบอลเบาๆนะครับโยน โยนรับแค่นี้เลยมันเป็นเรื่องของ coordination ซึ่งมันเป็นการออกกำลังกายง่ายมากแต่ว่ามันได้ผลมากทำไมเวลาเราโยนลูกบอลใช่ไหมครับเราต้องมีประสาทสัมผัสที่มือเราโยนออกไปต้องกะแรงให้พอดีอีกฝ่ายถึงรับได้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเวลาโยนมาเราต้องเอาตามองลูกบอลมองเราจะเอามือไปทางไหนเพื่อให้รับลูกบอลได้มันเป็นการฝึกนะครับการเล่นกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยก็ช่วยฝึกตีปิงปองตีแบดคุณต้องกะระยะว่าลูกมันมาตรงนี้เราถึงตีถูกไหมครับ พวกเนี้ยคือการฝึก coordination ทั้งหมดนะฝึกทั้งแขนแล้วก็ขา มันจะเป็นการช่วยลดการล้มได้แล้วก็ไอ้เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นใครที่เขาสอนกันนะครับดังนั้นคุณรู้แล้วก็ไม่ต้องไปบอกใครทำเอาเองนะครับผมไม่ได้อยากจะให้คนหลายคนรู้เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำตามแล้วเขาชีวิตจะดีขึ้นนะครับคุณก็ทำของคุณเองแล้วกัน เพ้อเห็นภาพก่อนเสียชีวิตของคนแก่เกิดจากสารเคมีในสมองมันไม่สมดุลครับจริงๆคนสูงอายุเยอะนะมันจะมีอันหนึงเรียกว่า sundowning คือเวลาพระอาทิตย์เริ่มตกไปแล้วจะเริ่มเพี้ยนแล้วนะครับจะเริ่มเห็นผีเห็นคนเห็นแบบญาติตัวเองมาเรียกไปอยู่สวรรค์ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มมีอย่างงี้นะเป็นปกติเลยนั่นเป็นเพราะว่าสมองเขาอะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับไม่มีทางแก้ไขให้มันไม่เสื่อมนะสมองเราผมบอกก่อนเลยนะว่าเสื่อมแล้วเสื่อมเลย ไม่มีทางถอยกลับแล้วมีแต่ป้องกันให้มันไม่เสื่อมตั้งแต่แรกถ้ามันเสื่อมไปแล้วเนี่ยทำได้แค่ชะลอแต่มันย้อนกลับไม่ได้มันแปลว่าถ้าไปเห็นที่ไหนก็แล้วแต่เช่นฝังเข็มช่วยเรื่องของความจำเสื่อมฝังเข็มช่วยเรื่อง Parkinson กินอาหารเสริมช่วยทำให้ความจำเสื่อมของเราดีขึ้นเพิ่มความจำให้มันดีขึ้นไม่ต้องเชื่อครับมันโกหกล้วนๆเลยเสียตังค์ฟรีแต่ถ้าท่านมีตังค์เยอะแล้วรวยทำตามสบายใจชอบเพราะมันสบายใจแล้วก็อาจจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น บางคนเนี่ยสบายใจเลยทำให้ตัวโรคมันดีขึ้น ถ้าท่านทำแล้วสบายใจทำไปครับไม่มีปัญหา แต่เอาจริงๆมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ดังนั้นเนี่ย
สมองเสื่อมมันย้อนกลับไม่ได้นะครับต้องระวังตรงนี้เวลาที่เราไปหาที่ไหนก็อย่าไปโดนหลอกแล้วกันนะครับไม่งั้นบางคนเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าในแต่ละวงการอะมีแต่คนอยากจะขายของทั้งนั้นเลยเช่นในวงการเล่นกล้ามเจอยา MK677 Albuterol บอกว่าโอ้มันเป็นตัวที่ทำให้เราหลั่ง growth hormone ออกมานะก็อาจจะช่วยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยย้อนวัยเด็กลงได้ไม่ต้องเชื่อครับมันไม่จริงนะครับหรือว่าบางทีไปวงการความงามเจอมีฉีด NAD เข้าร่างกายบอกว่าเนี่ยฉีด NAD นะมันจะช่วยทำให้ฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกายความจำทุกอย่างดีขึ้นไม่ต้องไปเชื่อครับมันทำไม่ได้ครับสมองเสื่อมแล้วมันเสื่อมเลยมันไม่ย้อนกลับครับนะไม่ย้อนกลับถ้าไม่ต้องเสียเงินนะแล้ว NAD ในผู้สูงอายุเนี่ยมีข้อควรระวัง2อย่างนะถ้าท่านคิดจะไปฉีดนะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นก็รู้ไว้เลยนะครับว่าตัวท่านเองเป็นตัวทำตัวเองนะครับข้อแรกก็คือมันมีผลต่อระบบหลอดเลือดหัวใจได้บางทีมันทำให้หัวใจเต้นเร็วผิดปกติได้อาจจะน็อกไปเลยตรงนั้นก็ได้ถ้าคนไหนที่มีโรคหัวใจอยู่แล้วก็เตรียมจะบ๊ายบายลาโลกได้เลยถ้าท่านช่วยเหลือไม่ทันนะครับอันที่2 NAD เนี่ยมันไม่ดีสำหรับคนที่มีมะเร็งซ่อนอยู่ในร่างกายเพราะมันจะไปเร่งมะเร็งพวกนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยคนสูงอายุเยอะเป็นไงครับโอกาสเกิดโรคมะเร็งในคนอายุเยอะมันมากกว่าคนอายุน้อยอยู่แล้วโดยธรรมชาติเราถึงมีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งในคนอายุเยอะเราไม่ได้ตรวจคัดกรองในเด็กไงครับถูกไหมดังนั้นถ้าเรามีบังเอิญมีมะเร็งซ่อนอยู่ในร่างกายแล้วคุณฉีด NAD เข้าไปโอกาสที่จะไปเร่งให้มะเร็งพวกนั้นมันโตเร็วขึ้นเนี่ยมันมีดังนั้นคุณคิดเอาเองแล้วกันว่าคุณจะไปฉีดหรือจะไม่ฉีด จากฟังคำพูดสวยหรูของตามคลินิกว่ามันช่วยให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยนะครับ NAD เนี่ยถ้าร่างกายเราไม่มี NAD เนี่ยมันจะตายภายในไม่กี่วินาทีถูกต้องครับถ้าคุณไม่มี NAD แล้วร่างกายคุณตายแน่นอนนะครับแต่การไปฉีดเพิ่มเข้าไปก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะดีขึ้นมาได้นะต้องระวังตรงนี้นะครับดังนั้นจะฉีดหรือไม่ฉีดเป็นเรื่องของคุณคุณสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ผมแค่บอกว่ามันมีข้อเสียที่คุณจะต้องระวังให้ดีเท่านั้นเองนะครับอืม ทำไมคนทั่วไปซื้อยานอนหลับหรือยาจิตเวชโดยไม่มีใบสั่งแพทย์ไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นยาควบคุมพิเศษสิครับ แล้วเราเอามามันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับยาอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีผลต่อสมองเนี่ยมันมีอันตรายสูงเสมอแล้วก็คุณต้องอย่าลืมบางคนเอาไปวางยาคนอื่นน่ะเพื่อลักหลับอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดภัยสังคมได้ดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะต้องซื้อได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมเห็นด้วยกับการที่จะซื้อไม่ได้จริงๆเนี่ยยาแอนติไบโอติกยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็ไม่ควรซื้อเองได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีปัญหานะ โปรตีนในผู้สูงอายุควรจะทานจากแหล่งไหนเป็นปริมาณเท่าไรกินจากพวกปลาเป็นหลักครับปลากับพืชเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีคุณก็เลือกกินแล้วกันนะครับปริมาณเท่าไรประมาณสัก1กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะครับส่วนแค่ไหนคุณก็ไปลองหาเอาเองแล้วกันนะครับวิธีง่ายๆคือดูเลยว่าถ้าเขาเป็นลูกคุณน่ะเป็นเด็กอย่างเงี้ยเด็กสักอายุ15-16ปีอะคุณอยากจะให้เขากินแค่ไหนคุณก็ให้คนอายุเยอะกินเท่านั้นนะครับนี่ง่ายๆที่สุดเลย อายุเยอะทำไมวัดความดันแขน2ข้างไม่เท่ากันต่างกันเป็น10อันนี้ต้องระวังนะมันแปลว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบคุณต้องไปตรวจวันนี้เลยนะครับไม่ต้องรออาทิตย์หน้าตรวจวันนี้นะวันนี้เลยนะครับวันนี้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าคุณวัดได้ถูกต้องจริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันถึง10มิลลิเมตรประหลอดหรือมากกว่านั้นเนี่ยแปลว่าข้างที่มันต่ำกว่าเนี่ยมันอาจจะมีการตีบของเส้นเลือดนะครับแล้วโรคนี้ไม่ได้ตรวจกันได้ง่ายๆไม่ได้ตรวจกันได้ง่ายๆบางทีมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ตีบ แล้วการจะรู้ได้ว่ามันตีบหรือไม่ตีบต้องทำ CT scan อาจจะต้องทำ CT scan แล้วบางทีอาจจะต้องฉีดสีด้วยขึ้นอยู่กับความสงสัยของหมอดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปหาหมอให้เขาตรวจให้แน่ใจก่อนว่าคุณมีปัญหาอย่างนั้นจริงๆนะครับหรือว่าเป็นเพราะว่าคุณวัดความดันผิดอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับคนละแบบเลยนะฝุ่นเยอะมากไอเป็นๆหายๆไม่แน่ใจว่าจากฝุ่นก็จากฝุ่นสิครับถ้าฝุ่นเยอะมาก คือถ้าเรามีเหตุผลอะไรที่ทำให้มันเกิดเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะไปโทษอย่างอื่นก่อนไม่ได้เราต้องโทษสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเราเช่นตอนนี้ฝุ่นเยอะแล้วเรารู้ว่าฝุ่นมันทำให้เราไอได้เราจะไปโทษว่าอ๋อก็เราเพิ่งหายหวัดมาเลยไอไม่ได้ก็ฝุ่นมันอยู่ตรงหน้าเราอะเราจะไปโทษอย่างอื่นไม่ได้ต้องโทษไอ้ของที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนนะครับ เซลล์ปอดแต่ละคนทนต่อสารต่างๆได้ไหมต่างกันครับแต่ต่างกันแค่ไหนไม่มีใครรู้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงคนที่คุณถามเรื่องเซลล์ตับอะมันทนต่อแอลกอฮอล์ได้ไหมแต่ละคนต่างกันไหมทุกคนน่ะต่างกันหมดไม่มีใครเหมือนกันสักคนไม่มีคนเหมือนกันสักคนนะบางคนสูบบุหรี่80ปีไม่เกิดอะไรขึ้นบางคนสูบบุหรี่ไปปีเดียวตายเลยก็มีนะครับดังนั้นแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเราต้องทราบตรงนี้ก่อนเวลาเราทราบตรงนี้แล้วอย่าเห็นเข้าข้างตัวเองเด็ดขาด
บางคนเห็นเข้าข้างตัวเองมาว่านั่นไงพอ80ปีเขาสูบบุหรี่เขายังไม่ตายไม่เห็นเป็นอะไรเลยแล้วคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะสูบแล้วอยู่ถึง80ปีคุณอาจจะสูบแล้วปีหน้าตายเลยก็ได้ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นพิษเนี่ยอย่าไปทำเข้าร่างกายครับบางคนทนพิษได้มากกว่าบางคนถูกไหมฮะก็จะมีปัญหาได้ คนแก่สูบบุหรี่อาจมีเสมหะตลอดเสี่ยงโรคใดได้บ้างครับเสี่ยงโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังได้นะครับแล้วก็โรคปอดอักเสบเรื้อรังเสี่ยงการที่เป็นมะเร็งปอดได้นะครับพวกนี้ถ้าสูบมาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับนะส่วนใหญ่ผมจะคือเรารู้ว่าอะไรที่มันดีอะไรที่มันไม่ดีถ้าเราอายุเยอะแล้วเราทำแล้วมันเลิกไม่ได้อะส่วนใหญ่ผมปล่อยนะแต่ผมจะบอกเขาว่าถ้าคุณเลิกทำร้ายตัวเองได้เนี่ย โอกาสที่คุณจะดีขึ้นน่ะมันจะมี แต่ถ้าเกิดคุณทำร้ายไปจนกระทั่งร่างกายของคุณมันเสียไปแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะถอยกลับมามันไม่มีนะแล้วยิ่งคุณทำร้ายตัวเองมากขึ้นเท่าไรนานขึ้นเท่าไรเนี่ยโอกาสที่จะถอยกลับมันยิ่งไม่มีใหญ่เลยนะครับแล้วคุณจะรู้ไหมว่าคนพวกเนี้ยเวลามันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมาเสียใจทีหลังทุกคนเวลาเป็นมะเร็งขึ้นมาจะย้อนกลับมาดูเลยตอนนั้นไม่น่าสูบบุหรี่เลย หรือพอเป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังแล้วพอไปรักษาหลอดลมมันเสียไปหมดเลยแล้วตอนนี้มีเสมหะมีตลอดชีวิตด้วยไม่หายด้วยเออแล้วจะมาขวนขวายหาวิธีหมอครับทำยังไงให้เสมหะมันดีขึ้นตอนนี้ต้องเจาะคอแล้วพ่อผมต้องเจาะคอแล้วทำยังไงให้เสมหะมันหายไปมันมีวิธีไหมเขามาดูดเสมหะทีหนึ่งมันทรมานมากเลยคุณพ่อไม่อยากให้ดูดไม่ดูดได้ไหมแล้วเมื่อไหร่จะเอาท่อออกได้เดี๋ยวนะคุณย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกเลยคุณสูบบุหรี่ แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าบุหรี่มันสูบไปจนถึงขั้นหนึ่งที่อวัยวะต่างๆของคุณเสียแล้วมันย้อนกลับไม่ได้แล้วครับดังนั้นแปลว่าอะไรคำถามที่คุณถามมาเมื่อกี้ทั้งหมดอะไม่มีคำตอบเสมหะของพ่อคุณจะไม่หายไปท่อที่เจาะอยู่ตรงคอมันจะเอาออกไม่ได้แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตแล้วจะเกิดโรคแทรกซ้อนซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งคุณเสียชีวิตความจริงมันเป็นเช่นนี้มันดูโหดร้ายดังนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะเกิดโรคอะไรขึ้นมาสักอย่าง คุณแก้ไขตั้งแต่แรกเถอะนะแล้วถ้าเกิดบังเอิญคนที่คุณคุยด้วยเขาเป็นคนสูงอายุเยอะแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมแก้ไขคุณไม่ต้องกังวลอะไรกรรมใครกรรมของเขาไม่ใช่หน้าที่คุณหน้าที่คุณคือช่วยเหลือเขาให้เต็มที่แต่อย่าไปหนักใจกับเขาเช่นสมมุติพ่อแม่คุณเนี่ยสูบบุหรี่จัดมากเลยอายุ70-80แล้วไอโขกๆตลอดเวลาเหนื่อยทำอะไรนิดหนึ่งก็เหนื่อยแล้วก็สูบบุหรี่ คุณก็ขอพ่อแม่คุณให้เลิกได้ไหมอย่าสูบเลยไม่ยอมเลิกทำยังไงก็ไม่ยอมเลิกคุณทำไงคุณก็เครียดถูกไหมครับเรารักพ่อแม่เราอะเราอยากให้เขาเลิกอยากให้เขาดีแต่ต้องเข้าใจครับว่าชีวิตนี้เป็นของแต่ละคนชีวิตของพ่อแม่คุณก็เป็นของพ่อแม่คุณชีวิตของคุณมันก็คือชีวิตของคุณคุณทำได้ดีที่สุดเท่าไรทำได้ดีที่สุดเท่านั้นนะครับผมก็ไม่มีวิธีพูดให้คนคนหนึ่งเลิกสูบบุหรี่ได้นะ เพราะมีหลายคนบอกจะทำยังไงดีจะพูดยังไงดีให้เขาเลิกจะพูดยังไงดีให้เขายอมไปหาหมอนะครับไม่มีคำพูดสำเร็จรูปอะไรหรอกครับส่วนใหญ่ผมก็จะพยายามดูก่อนว่าเขามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตอย่างไรนะครับเช่นเป้าหมายของพ่อแม่อาจจะบอกว่าอยากจะเห็นหลานได้รับปริญญาอยากจะเห็นหลานแต่งงานนะครับถ้าเป้าหมายของเขาคืออย่างนั้นนะผมก็จะถามต่อว่าเออถ้าอยากจะเห็นหลานแต่งงานเนี่ย เราก็ต้องมาดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพียงพอที่หลานจะแต่งงานแล้วเราก็จะได้อยู่ดูหลานนะครับหรือบางทีถ้าหลานมาถามว่าอากงสูบบุหรี่ทำไมมันดีหรือเปล่าพ่อจะเอาบุหรี่ยื่นให้หลานสูบไหมถ้าพ่อไม่ให้ทำไมพ่อสูบเสียเองอย่างนี้จะตอบหลานว่ายังไงใช่ไหมเราก็ต้องใช้กลวิธีแบบเนี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ใครจะไปรู้นะครับดังนั้นก็ต้องดูเป็นคนๆไปเนาะอืม เนี่ยไอเรื้อรังตรวจเจอวัณโรคแกเลิกสูบเลยภายใน3 เดือนตอนนี้กำลังกินยาตามแพทย์สั่งก็ดีแล้วครับ DVT หายขาดได้หรือเปล่าหายขาดได้ครับแต่ก็เป็นใหม่ได้เหมือนกัน DVT ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเกิดจากการที่เราไม่ค่อยเคลื่อนไหวดังนั้นถ้าเกิดว่าเหตุผลที่เป็นเนี่ยมันเป็นเพราะไม่เคลื่อนไหวนะเดี๋ยวมันเป็นใหม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องเดินเป็นประจำด้วยนะครับเจ็บขาเรื้อรังแยกได้ไงว่ากระดูกหรือกล้ามเนื้อกันแน่รักษาอย่างไรตรวจร่างกายเราสามารถแยกได้ครับ แต่ว่าผมไม่สามารถสอนคุณให้ตรวจร่างกายได้คุณต้องมาเรียนสิครับดังนั้นคุณไปหาหมอกระดูกให้เขาตรวจดูซิว่ามันเป็นตรงไหนนะครับเอ่อเราจะรู้ได้ไงว่ากล้ามเนื้อหรือกระดูกถ้าโดยหลักการนะ
เวลาหมอเขาตรวจเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันมีกล้ามเนื้ออยู่ตรงไหนบ้างในบริเวณที่เราปวดนะครับแล้วก็จะดูว่ากล้ามเนื้อมันไปเกาะตรงไหนเวลาที่เราจะตรวจกล้ามเนื้อเราก็จะให้มีการไปยืดหรือยืดหรือว่าขยับกล้ามเนื้อมัดต่างๆแล้วดูว่ามันปวดไหมถ้ามันปวดส่วนใหญ่จะเป็นจากกล้ามเนื้อนะครับแต่ถ้าเป็นจากกระดูกเนี่ยต้องไปกดโดนตัวกระดูกหรือมีวิธีในการตรวจบางท่าที่ทำให้กระดูกมันเจ็บขึ้นมาแล้วสามารถแยกได้ว่าเป็นที่กระดูกหรือกล้ามเนื้อนะครับ ก็ดังนั้นไม่สามารถตอบคุณได้แบบสอนได้ว่าเฮ้ยมันต้องทำท่าไหนยังไงเพราะว่ามันก็ต้องเรียนอะนะครับไม่งั้นเขาจะเรียนหมอไปตั้งหลายปีเพื่ออะไรใช่ไหมรักษาอย่างไรไปหาหมอก่อนเลยว่าเขาเป็นอะไรแล้วค่อยดูว่ายังไงนะครับแม่66ปีทำ lobectomy แล้วตอนนี้ฟื้นฟูน่ะนานสิครับนานเลยนานมากๆด้วยนะครับ66ปีแล้วต้องถามว่าทำไมต้องทำ lobectomy ตั้งแต่แรกคุณเป็นมะเร็งหรือเป็นหนองหรือเป็นติดเชื้ออะไรสักอย่างที่ต้องทำนะครับ การที่จะต้องทำนานไม่นานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อแรกคุณแข็งแรงตั้งแต่แรกหรือเปล่าถ้าแม่คุณเนี่ยอายุ66แล้วเป็นนักวิ่งมาราธอนตลอดทั้งชีวิตแล้วเพิ่งไปผ่าตัดปอดทำ lobectomy เนี่ยนะใช้เวลาฟื้นตัวไม่นานครับเดี๋ยวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยอาทิตย์2อาทิตย์ก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าแม่คุณไม่ใช่แบบนั้นแล้วเราก็ส่วนใหญ่อะใช้เวลาเป็นเดือนบางทีก็ไม่หายด้วยมันขึ้นอยู่กับความพยายามครับเช่นถ้าเราใช้ไอ้ลูกบอล Tri-Flow เนี่ยทำทุกวันวันละ100ครั้งอย่างเงี้ยทำเนี่ยเช้า10ครั้ง กลางวัน10ครั้งแล้วก็ทำอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันเนี่ยรวมทั้งเดินไปมาออกกำลังกายด้วยไอ้อย่างเงี้ยหายเร็วมากนะครับใช้เวลาแค่2อาทิตย์3อาทิตย์ก็จะดีขึ้นแล้วแต่ถ้าเกิดบอกว่าโอ้เหนื่อยไม่เอาแล้วดูดไอ้ลูกบอลเนี่ย10ครั้งเช้าเย็นวันๆเดินไม่เดินเจ็บนั่งอยู่กับที่ไอ้อย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าอายุ66นะโอกาสเป็นปกติ0%อาจจะผิดก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมามันเป็นแบบนั้นนะครับ ทำไมผมรู้ล่ะก็เพราะผมทำงานเรื่องโรคปอดนี่แหละนะครับแล้วผมก็เคยเห็นคนที่มาผ่าตัดปอดตามอายุหลายๆอายุนะครับแล้วก็ยิ่งอายุเยอะมีโรคประจำตัวเยอะๆซึมเศร้าไม่ยอมทำตามที่หมอแนะนำนะครับออกกำลังกายไม่ออกเสียกำลังใจพวกเนี้ยไม่มีทางหายนะครับแล้วมันมักจะมีอาการปวดเรื้อรังแล้วก็นำไปสู่โรคอื่นๆเต็มไปหมดเลยทั้งโรคติดเชื้อในปอดนะครับมีเสมหะเยอะเดี๋ยวก็มีโรคซึมเศร้า มีวิตกกังวลมีนอนไม่หลับเนี่ยมันจะมาเป็นเซตเลยยาวๆเลยนะครับแล้วกินยาแต่ละตัวเพื่อช่วยรักษาอาการพวกเนี้ยมันก็จะไปปูดทำให้เกิดปัญหาทางด้านของผลแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมานี่แหละมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแม่84เป็น Parkinson ตอนนี้ต้องฟีดทั้งสายยางเพื่อลดอาการสำลักแต่ตอนมีปัญหาเรื่องสำลักน้ำลายครับทำอะไรไม่ได้ครับผมต้องขอเป็นกำลังใจให้นะแต่ว่ามันคือสุดของชีวิตเราแล้ว Parkinson ถ้ามันเป็นจนกระทั่งเราไม่สามารถกลืนอะไรลงไปได้แล้วเนี่ย อันนั้นคือขั้นสุดท้ายนะครับแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามต่อไปเนี้ยผมว่าคุณต้องพยายามทำใจแล้วนะครับผมไม่ได้พูดให้คุณเสียกำลังใจหรือแช่งแม่คุณหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าชีวิตเรามันเป็นแบบเนี้ยนะครับคือหลายๆคนก็ไม่ค่อยกล้าฟังความจริงไม่ได้ฟังความจริงแต่เอาอย่างงี้ว่าผมเนี่ยไม่มีผลประโยชน์กับแม่คุณนะครับไม่มีผลเสียผลประโยชน์ผลได้อะไรเลยนะครับผมไม่ได้เงินจากอะไรใครนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำนะอายุ84อย่างดีที่เราทำได้ก็คือให้เขาออกกำลังกายตามที่เขาสามารถทำได้นะครับคุยกับเขานะให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับคนหลายๆคนพาไปเจอธรรมชาติบ้างนะครับนะเขาอยากทำอะไรให้เขาทำนะหลีกเลี่ยงการสำลักเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยจริงๆบางคนสำลักแล้วเสียชีวิตด้วยการที่เอาน้ำลายเนี่ยลงไปในปอดแล้วติดเชื้อในปอดนะครับมันจะเป็นอย่างงี้ นี่ผมทำนายไว้เลยนะว่าคุณแม่คุณเนี่ยอาจจะเกิดการสำลักลงไปในปอดสักครั้งหนึ่งแล้วมันจะติดเชื้อขึ้นมารุนแรงแล้วก็สุดท้ายอาจจะไม่ไหวแล้วถ้าท่านถึงขั้นที่ว่าจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจผมแนะนำเลยบอกว่าอย่าใส่ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องจะเจาะคอแน่นอนแล้วถ้าจะเจาะคอแล้วยังบังคับแม่เจาะไปอีกนะมันเหมือนกับเราพยายามทรมานแม่ไว้ไม่ให้เขาไปจากเราอะคือเราเห็นแก่ตัวแบบนั้นอะนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะ คือโรคประจำตัวเยอะขนาดนี้แล้วถึงขั้นที่สำลักลงคออันนั้นผมว่าคุณปล่อยดีที่สุดแต่แน่นอนว่าในครอบครัวก็จะมีคนที่ไม่ยอมปล่อยนะครับดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่ควรจะคุยกับแม่ว่าถ้าเกิดภาวะนั้นขึ้นมาจริงๆคุณแม่อยากจะให้ทำแบบไหนเพราะว่านี่คือร่างกายของคุณแม่นะครับสมัยเราเด็กๆพ่อแม่เรามาจำจี้จำชัยกับร่างกายของเราเรายังไม่อยากจะให้พ่อแม่ทำเลย ในตอนเนี้ยถึงเวลาของพวกท่านบ้างแล้วนะครับที่เราจะต้องเคารพ
ในการตัดสินใจของพ่อของแม่เรานะครับอะไรที่ยังไม่ได้ทำรีบทำซะนะครับแล้วถ้าเป็นผมนะถ้าพ่อแม่ผมอยู่ในภาวะแบบเนี้ยผมอาจจะไม่ฟีดอาหารด้วยผมอาจจะบอกว่าพ่อแม่อยากจะกินอะไรกินตามสบายกินแล้วสำลักไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ให้มีความสุขอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนที่ท่านจะต้องจากโลกนี้ไปนะครับมันเป็นเรื่องที่ฟังแล้วหดหู่ฟังแล้วฟังยากฟังแล้วไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องเนี้ยแต่มันจำเป็นอะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ถึงคุณไม่เคยเตรียมตัวมาก่อนแล้วคุณคิดดูสิครับวันหนึ่งอะเกิดพ่อแม่คุณสำลักขึ้นมาจริงๆแล้วต้องเข้าไอซียูต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วรู้ทั้งรู้ว่าจะไม่รอด หรือรอดออกมาก็ติดเตียงเจาะคอแล้วอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเหมือนแปลงผักที่คุณต้องไปรดน้ำทุกวันแล้วผักมันไปไหนไม่ได้คุณคิดดูสิถ้าคุณเป็นคนคนนั้นเสียเองแล้วก็นอนอยู่กับที่ลูกมาสั่งให้เจาะคอลูกมาบอกว่าดูดเสมหะเราก็ทรมานเราก็ไปไหนไม่ได้ต้องมีคนมาเช็ดอุจจาระเช็ดปัสสาวะให้เรากลางคืนเราก็นอนมองแต่ห้องสี่เหลี่ยมมองเพดานทั้งวันไปไหนไม่ได้คุณจะรู้สึกยังไง พ่อแม่คุณก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับนะแล้วเรื่องเนี้ยควรจะต้องคุยแล้วจริงๆผมอยากจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุยได้อย่างเปิดเผยอะไม่ใช่ถือว่าแช่งหรืออะไรนะแต่มันควรคุยได้อย่างเปิดเผยเพราะว่าเราทุกคนต้องเตรียมตัวเหมือนกับที่ทางศาสนาพุทธสอนให้คิดเรื่องความตายทุกขณะจิตเพื่อเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมคนเราเนี่ยจะตายทรมานหรือตายไม่ทรมานเคยมีคนถามผมเมื่อวานเนี่ยบอกว่าผมคิดว่าการตายแบบไหนทรมานน้อยที่สุด สำหรับผมการตายแบบที่จิตใจของเราพร้อมเนี่ยทรมานน้อยที่สุดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จิตใจเราพร้อมไม่มีอะไรทรมานถ้าจิตใจเราไม่พร้อมนั่นแหละครับที่จะทรมานของจริงไม่ว่าคุณจะตายด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับอืมแม่60วัยทองถ้าหมดจริงๆอารมณ์แปรปรวนหายได้ไหมอารมณ์แปรปรวนเนี่ยบางคนหายได้บางคนก็ไม่หายนะครับถ้ามันมากจนเกินไปก็จะมียาที่ให้กินนะผมเคยทำคลิปเรื่องวัยทองไปแล้วให้ลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับ เพื่อนผ่า ACL ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วเพื่อฟื้นฟูควรฉีดพวก growth hormone ไม่ควรครับมันไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรเลยนะครับพวกเนี้ยมันจะเจริญเติบโตก็ต่อเมื่อคุณใช้กล้ามเนื้อถ้าคุณไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อมันก็จะไม่เจริญเติบโตนะครับจะดูแลให้แม่อายุที่ยืนที่สุดปล่อย100ปีบวกไปเลยถ้างั้นก็แปลว่าคุณจะต้องเอาแม่ไปออกกำลังกายทุกวันนะออกกำลังกายทุกวันไม่เครียดแล้วก็มีการใช้สมองบ่อยๆนะครับออกกำลังกายสมองออกกำลังกายจิตใจด้วยนะอย่าปล่อยให้อยู่บ้านอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำนะไม่ได้อย่างนั้นอาจจะอายุไม่ถึง100นะครับ ผมเป็นกระดูกเปราะเดินได้ไหม ตอนนี้คุณเดินได้อยู่หรือเปล่าครับ หรือคุณเดินไม่ได้เลย ถ้าเดินไม่ได้เลยผมแนะนำว่าคุณควรจะไปหาหมอรักษาก่อนนะครับ ถ้าแม่86ปีปวดปัสสาวะบ่อยกลางคืนรบกวนการนอนควรจะทำอย่างไร ควรจะพาไปตรวจว่าทำไมแม่ถึงปัสสาวะบ่อยครับอืม ถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วคุณไม่เคยไปตรวจรักษาต้องไปตรวจรักษาแล้วเวลาไปตรวจรักษาอย่าลืมถามหมอว่าเป็นอะไรชื่อโรคทางการแพทย์เรียกว่าอะไรการรักษาทำอย่างไรมีผลข้างเคียงอะไรบ้างถ้าใช้ยาที่เขาให้มาแล้วมันไม่หายต้องทำอะไรอีกถามให้ครบครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็มาถามผมอีกนั่นแหละเนี่ยหมอให้ยาตัวนี้มาไม่กล้ากินเลยกลัวอ้าวแล้วไปหาหมอทำไมครับอย่างงั้นนะหรือว่าเนี่ยหมอให้ยาแบบเนี้ยกินไปแล้วไม่เห็นมันจะได้ผลเลย ถามผมอีกแล้วผมก็ต้องบอกว่าคุณต้องกลับไปหาหมอสิครับนะหรือไม่งั้นคุณก็ควรจะถามหมอมาตั้งแต่แรกว่าถ้ามันไม่หายเนี่ยควรจะต้องทำยังไงถูกไหมครับเพราะว่าสาเหตุที่ปัสสาวะบ่อยในคนสูงอายุเยอะมันไม่ได้มีสาเหตุเดียวดังนั้นเนี่ยวิธีในการรักษามันไม่ได้มีวิธีเดียวแล้วได้ผลทุกคนบางคนอาจจะเกิดจากมดลูกหย่อนทำให้ปัสสาวะบ่อยบางคนเป็นโรคไตบางคนเป็นเบาหวานนะครับบางคนเป็นกระเพาะปัสสาวะมันหดตัวไวเกินทุกอย่างก็ทำให้ปัสสาวะบ่อยได้ นะครับดังนั้นเนี่ยแต่ละสาเหตุก็รักษาได้ไม่เหมือนกันบางคนมีอะไรไปขวางทางเดินปัสสาวะทำให้ปัสสาวะมันเล็ดออกมาเรื่อยๆก็ได้นะครับรักษาก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันไม่มีวิธีเฉพาะอะไรต้องไปหาหมอแล้วก็ถามเขาว่าเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็อีกอย่างละปวดท้องขวาบนเรื้อรังเพราะกิน Keto ทำ IF มากินปกติก็ไม่หายทำ CT สแกนหมอก็ไม่เจอสาเหตุควรตรวจอะไรดีกว่าครับไม่ทราบครับอันนี้คุณต้องไปถามหมอทางเดินอาหารแล้วว่าคุณเป็นได้จากอะไรนะครับ นี่แหละเป็นตัวอย่างที่เวลาไปหาหมอเนี่ยถามให้เข้าใจว่าถ้ามันไม่หายเราต้องทำยังไงต่อคำถามเนี้ยไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไรแต่ส่วนใหญ่จะมาถามคนข้างนอกกันผมก็ไม่แน่ใจว่าถามคนข้างนอกที่เขาไม่มีข้อมูลเขาจะตอบคุณได้ยังไงนะครับหรือบางกรณีบอกใจสั่นไปตรวจหมอ
หาหมอมาแล้วหมอบอกหัวใจปกติเดี๋ยวหัวใจปกติเนี่ยคุณตรวจอะไรบ้างแล้วทำไมถึงเป็นคุณถามหมอหรือเปล่าว่าทำไมใจคุณมันถึงสั่นอย่างงี้ก็เหมือนกันปวดท้องเรื้อรังซีทีไม่เจอเดี๋ยวแล้วซีทีไม่เจอเนี่ยเขาแล้วหมอเขาสงสัยอะไรปวดท้องเรื้อรังเนี่ยเขาสงสัยว่าเป็นอะไรตอนแรกเขามีคิดอย่างอื่นไว้ไหมเขาอาจจะคิดว่า3โรคโรคนี้ตรวจด้วยวิธีซีทีสแกนแต่ไอ้2โรคที่เหลือล่ะอาจจะต้องใช้วิธีอื่นนะครับเออ อย่างเงี้ยเป็นต้นมันต้องไปหาสาเหตุว่าเฮ้ยซีทีสแกนบางทีมันก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีนิ่วอยู่ตรงสักที่หนึ่งนะบางทีมันก็เห็นบางทีมันก็ไม่เห็นอย่างงี้เป็นต้นนะครับบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคของลำไส้ก็ได้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยคุณจะต้องกลับไปหาหมอทางเดินอาหารแล้วก็ถามให้ละเอียดนะครับ เซ็นเอกสารไว้กับโรงพยาบาลแล้วว่าจะไม่ช่วยแล้วเมื่อเวลาสุดท้ายของคุณแม่มาถึงเราจะลืมตัวและขอให้คุณพยาบาลช่วยประสบการณ์ตรงใช่ครับที่อเมริกาเนี่ยจะมีอันหนึ่งคือ do not hospitalize แปลว่าอย่าเอาเข้าโรงพยาบาลเมืองไทยยังไม่ค่อยมีคนทำอย่างงี้เมืองไทยจะมีแต่ do not resuscitate do not intubate แปลว่าถ้าไปโรงพยาบาลด้วยเหตุผลที่จะถึงแก่ชีวิตได้เนี่ยคนไข้ไม่ต้องการให้สอดท่อช่วยหายใจแล้วก็ไม่ต้องการให้ปั๊มหัวใจนะครับแต่ที่อเมริกามีขนาดถึงว่าไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล นะครับไม่ว่าป่วยเป็นอะไรก็จะเขียนไว้เลยบอกว่าบางคนเนี่ยเขารู้ตัวแล้วเฮ้ยเนี่ยเราเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเราเป็นอัลไซเมอร์ขั้นสุดท้ายถ้าป่วยเป็นอะไรนะขอตายที่บ้านไม่ต้องพาไปโรงพยาบาลไม่ว่าอะไรก็ตามเช่นอัลไซเมอร์กินลูกชิ้นสำลักแล้วจะตายตรงนั้นปล่อยตายตรงนั้นครับเราไม่เอาไปโรงพยาบาลแบบนั้นนะหรือบางทีเราเกิดเป็นปอดอักเสบขึ้นมาปอดบวมมีไข้สูงเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะตายเราไม่ไปโรงพยาบาลครับเราตายที่บ้านนี่มันจะมีแบบนี้นะครับ แต่ต้องคุยให้ดีๆเพราะว่าสังคมคนไทยกับสังคมอเมริกาไม่เหมือนกันสังคมอเมริกาเนี่ยตัวใครตัวเขาเป็นหลักนะครับแล้วทุกคนจะมีการตัดสินใจด้วยตัวเองสูงมากดังนั้นถ้าเจ้าตัวตัดสินใจแล้วใครไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้แต่ที่เมืองไทยเนี่ยเจ้าตัวไม่เปลี่ยนบางทีญาติไปเปลี่ยนให้เฉยเลยแล้วหมอไม่ทำตามหมอโดนฟ้องโดนด่าอีกนะครับนั่นแหละมันก็จะมีประเภทนี้ขึ้นมาก็ต้องไปคุยดีๆนะครับให้เข้าใจนะ เป็นภูมิแพ้ไม่กล้ากินยาแก้แพ้ทุกวันเคยกินยาแก้แพ้แล้วนอนใจสั่นง่ายต้องเปลี่ยนชนิดยาสิครับมันจะมียาแก้แพ้ตัวที่ไม่ง่วงเช่น Loratadine นะครับ Desloratadine อะไรพวกเนี้ย Fexofenadine พวกเนี้ยกินแล้วก็ไม่ง่วงถ้ามันไม่หายก็ใช้ยาพ่นจมูกพวกFluticasone พ่นจมูก Mometasone นะครับ Budesonide พ่นจมูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายผมเคยทำคลิปไปแล้วนะลองย้อนกลับไปดูเรื่องของภูมิแพ้ว่ารักษายังไงนะครับ วัยทองควรกินฮอร์โมนอะไรเสริมหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นเสมอไปครับผมเคยทำเรื่องวัยทองไปแล้วก็ลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการประหารชีวิตโดยใช้ก๊าซไนโตรเจนเฉยๆครับผมมองว่าการประหารชีวิตสำหรับผมนะถ้าใครทำอะไรไปอะแล้วมันถึงขั้นต้องเสียชีวิตคือถ้าเราไปทำใครเขาตายไว้ด้วยวิธีอะไรผมคิดว่าควรจะประหารเขาด้วยวิธีเดียวกันนี่ความคิดส่วนตัวผมนะเช่นคุณไปยิงเขาตายคุณก็ควรจะโดนยิงตายคุณไปฟันเขาตายคุณก็โดนฟันตายคุณเอาเขาไปจับกดน้ำตายคุณก็ควรจะโดนจับกดน้ำตายเนี่ยผมเห็นว่าเป็นอย่างงี้มันอาจจะโหดนะแต่ผมมองว่ามันสะสมกับสิ่งที่เขาทำไว้อะไม่งั้นมันแบบอะไรก็ไม่รู้อะคุณรู้ไหมว่าเนี่ยในแอฟริกาถ้าคุณไปข่มขืนผู้หญิงอะโดนจับแล้วคุณจะโดนลงโทษอะไร เออใครรู้ลองบอกผมมาหน่อยผมน่ะสงสัยเรื่องนี้มากแล้วผมจะเฉลยให้คุณฟังว่ามันคืออะไรนะครับ Tinnitus 2ปีแล้วรักษาหมอบอกว่ารักษาไม่หายจริงไหมครับจริงครับ Tinnitus ถ้ามันนานขนาดนั้นไม่มีทางหายแล้วมันมีวิธีรักษาทำให้เราอยู่ชินกับมันได้คือการใช้ White Noise นะครับซึ่งผมอธิบายไปแล้วในคลิปเรื่องของ Tinnitus ให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับพูดเรื่องการผ่าตัดเอ็นไขว้หลังเข่า PCL อันนี้ต้องไปถามคุณหมอโรคกระดูกสิครับถามผมก็ตอบอะไรคุณไม่ได้มันก็คือมันมันก็แล้วแต่ว่าคุณจะผ่าเพื่ออะไรถ้าเกิดคุณอายุเยอะแล้วไม่ได้เดินอยู่แล้วการผ่าก็อาจจะอันตรายกว่านะครับแต่ถ้าคุณอายุน้อยหมอเขาแนะนำผ่าก็ควรผ่าครับไม่ได้ตัดอวัยวะเพศครับร้ายแรงกว่านั้นเสียอีกอืมอเมริกาเลือกตายที่บ้านกับหมดลมที่โรงพยาบาลแบบไหนทรมานมากกว่าแบบไหนก็ได้ครับทรมานเท่ากันนะครับไม่ได้ต่างกัน แม่เป็นโรคหัวใจโตพอรักษาได้ไหมไปฟังคลิปเรื่องของหัวใจโตที่ผมทำไปครับ
ส่วนใหญ่แล้วผมบอกว่ารักษาไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีเหตุผลที่ทำให้หัวใจโตแล้วคุณไม่ได้แก้สาเหตุมันตั้งแต่แรกส่วนใหญ่มันโตแล้วมันโตเลยแก้สาเหตุมันก็ยังไม่กลับมาเล็กเหมือนเดิมนะครับแต่ต้องไปทำวิธีอื่นสายโลกสวยต้องประหารชีวิตต้องคำนึงถึงมนุษยธรรมไม่ใช่วิธีทรมานนะผมไม่ใช่คนโลกสวยครับผมโลกน่าเกลียดนะครับ วิธีที่เขาแก้ไขนะคือคนแอฟริกาที่เขาไปข่มขืนผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาจับได้นะครับเขาจะเอาทุกคนที่ข่มขืนเนี่ยมามัดนะครับถอดเสื้อมัดรวมกันแล้วให้ผู้หญิงที่โดนข่มขืนเนี่ยใช้แส้ใหญ่ๆอะไล่ฟาดจนกว่าจะพอใจเลยนะครับแส้อันแบบแส้ที่แส้ไม้ใหญ่ๆอะฟาดไปจนกว่าจะพอใจอะฟาดทั้งตัวก็คือคนพวกนั้นนะพอเสร็จแล้วก็เป็นการทำให้คนที่เขาโดนข่มขืนเนี่ยได้ระบายอารมณ์ของตัวเองที่โกรธที่โดนที่ไม่มีอำนาจในตอนนั้นอะได้ระบายออกไปเต็มๆเลยไอ้คนพวกเนี้ยก็จะไม่กล้าทำใหม่เลยเพราะว่าหลังจากที่โดนเฆี่ยนเสร็จเนี่ยโอ้โฮแผลเหวอะหวะเห็นกระดูกเลยอะขนาดนั้นเลยอะเพราะว่าผู้หญิงบางคนเขาแค้นมากไงเขาโดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็คิดว่าดีสมควรน่าจะเป็นอย่างงั้นนะ ไม่งั้นมันจะเดี๋ยวก็ออกมาทำใหม่อย่างที่เรื่องของประเทศไทยอะเมื่อวานผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าออกมาจากคุกได้แล้วมีใครไปติดตามต่อไหมว่าคนออกมาจากคุกแล้วเขาเป็นยังไงเขาออกมาจะเป็นขาใหญ่ไปเลยหรือเปล่าคือแบบเกร็งไปเลยตอนนี้คือไม่มีใครกล้าแหย่มกับเขาแล้วเพราะว่าเขาแบบโอ้ข้าติดคุกมาแล้วนะคุณลองคิดดูถ้าเพื่อนคุณออกมาจากคุกแล้วแบบเฮ้ยข้าเคยติดคุกมาเอาตังค์มาคุณกล้าไปยุ่งกับมันไหมไม่กล้า ใช่ไหมครับแล้วบางทีได้เพื่อนในคุกเพิ่มมาอีกอันนี้ก็เป็นก็ยิ่งก็ยิ่งเป็นการที่บอกว่าเราเอาเข้าไปในคุกแล้วออกมาแล้วมันเก่งขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้สิครับถูกไหมเราต้องออกมาแล้วก็ให้มันเป็นคนดีขึ้นถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องเอาออกมาใช่ไหมครับไม่งั้นสังคมเราก็มีแต่ปัญหาสิถูกไหมอืมยาดมยาหอมต่างๆดมบ่อยๆมีปัญหาอะไรเปล่าผมเคยทำคลิปไปแล้วครับไปหาในคลิปนั้นนะครับถ้าเรวัตเคยเป็นผู้กำกับอำเภอที่คุณเกิดด้วยก็ดีแล้วครับ มิน่าพ่อผมบอกว่าโจรตายเกลี้ยงเออถ้าเป็นผมก็เอางั้นเหมือนกันนะครับคือเราบางทีเราเห็นนะครับคนโลกสวยหรือว่าคนปัจจุบันเนี่ยบางทีก็จะบอกว่าเราต้องให้โอกาสเขาในการกลับตัวนะคือโอกาสเนี่ยผมว่าท่านเรวัตท่านก็ให้แหละในการกลับตัวแต่ถ้าเกิดมัน2-3ครั้งแล้วออกมาทำเหมือนเดิมอะมันกลับไม่ได้แล้วครับตัวมันกลับไม่ได้แล้วอะอย่างงั้นเราก็ต้องทำบุญเนาะส่งเสริมให้เขาไปเกิดใหม่เผื่อเขาจะกลับได้บ้างนะครับ แม่75ปีเจอมะเร็งเต้านมนะครับขอให้มีปาฏิหาริย์ก็ไปรักษาเพิ่มเติมนะจากที่หมอเขาแนะนำดีกว่านะครับ อันนี้คนแก่ชื่อว่า MVR Curry นะครับคุณ MVR Curry นี่เป็นคนแก่คนหนึ่งซึ่งถามว่ากินยา Pre-exposure prophylaxis เพื่อป้องกันการติดเชื้อเอดส์นะครับก่อนไปทำกิจกรรมสิ่งเสี่ยงจากนั้นหยุดยาไปภูมิต้านทาน HIV จะน้อยยาตัวนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับภูมิต้านทานของ HIV ครับคนละอย่างกันยามันฆ่าเชื้อนะครับดังนั้นมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลยเนาะ PrEP เนี่ยเราก็จะมีแต่แบบกินทุกวันหรือว่ากินเฉพาะก่อนมีกิจกรรมทางเพศที่มีความเสี่ยง แต่เป็นการทดลองครั้งแรกเนี่ยเขาจะทดลองกับคนที่เป็นเกย์ก่อนนะครับตอนแรกๆเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทดลองกับคนที่เป็นสเตรตก็คือคนที่มีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนะครับแต่ถ้าคุณมีความเสี่ยงคุณก็แน่นอนคุณจะต้องไปตรวจ HIV เป็นประจำก่อนที่จะรับยา PrEP นะครับอืมเมืองไทยมีกฎหมายไหนทำให้เกรงกลัวบ้างไม่มีนะครับก็มันก็แล้วแต่เนาะบางที จริงๆเรื่องของกฎหมายเนี่ยผมมองว่าก็มันมีไว้ก็ดีเนาะเราก็ต้องมีกฎหมายมันก็ต้องรักษาไว้ด้วยบางทีกฎหมายบางอันที่มันล้าหลังไปแล้วเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้างบางอันมันก็ต้องทำให้มันทันสมัยนะครับไม่งั้นก็จะมีแต่เรื่องนะครับนอกจากการยืดเหยียดแช่น้ำอุ่นมีวิธีไหนสามารถเร่งรัดเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายได้บ้างไหมครับไม่มีครับมีแค่นั้นแหละนะครับ แต่คุณก็ต้องเป็นคนที่ยืดให้มันถูกต้องนะยืดบางท่านี่มันก็ยืดแล้วมันก็ไม่ยืดหยุ่นบางทีถ้าเราฝึกไม่เป็นมันก็จะสำเร็จได้ช้ากว่านะครับ64ปีสังเกตรอยย่นที่ติ่งหูเสี่ยงมากไหมครับต้องดูแลจริงจังกว่าคนปกติอย่างไรก็ไม่ต้องดูแลต่างกับคนปกติยังไงครับ
ทุกอย่างต้องดูแลเหมือนปกติคือไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรอายุแค่ไหนนะผมเคยบอกคุณไว้เสมอเลยว่าในการดูแลตัวเองออกกำลังกายทุกวันพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดทานอาหารให้สมดุลเท่านี้เลยไม่ว่าคุณจะถามผมไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรดูแลยังไงมันคืออย่างเงี้ยเหมือนกันทุกคนนะครับไม่มีอะไรพิเศษพิสดารแล้วจะสังเกตว่าผมไม่ได้พูดถึงอะไรที่ต้องกินเข้าไปเสริมนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องกินนะครับไม่ต้องกินถ้าจะกินเข้าไปก็ดูเอาเองแล้วกันว่าเหตุผลที่เรากินเข้าไปคืออะไรกินแล้วต้องตรวจด้วยนะว่ากินแล้วมันได้ผลอย่างนั้นไม่อย่างนั้นท่านก็เสียเงินฟรีถ้ากินแล้วมันไม่ได้ต่างจากเดิมเลยอ้าวอย่างงี้ก็ไม่รู้จะกินทำไมจริงไหมครับอืม รอยย่นที่ติ่งหูมันไม่ใช่รอยย่นหรอกมันน่าจะเป็นรอยตัดรอยเฉียงๆตัดอย่างเงี้ยเฉียงๆลงมาเรียกว่า Frank sign ซึ่งก็จะถ้ามันเป็นรอยชัดมากๆเนี่ยก็แปลว่าอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจผมก็เคยสอนไปแล้วไงครับว่าต้องป้องกันยังไงออกกำลังกายให้สม่ำเสมอพักผ่อนเพียงพอนะครับกินอาหารให้สมดุลแล้วก็แน่นอนก็ต้องไปตรวจร่างกายถ้าเรามีไขมันสูงก็แก้ไขโรคไขมันสูงถ้ามีความดันก็ลดความดันลงมาเป็นเบาหวานก็แก้ไขเบาหวาน ก็เท่านั้นเลยตรงๆง่ายๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับมันต้องทำแบบนี้แหละคุณ Kyoto 16อยากแข็งถ้าอยากแข็งเนี่ยคุณลองไปแอนตาร์กติกาครับหรือขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ครับกระโดดออกไปข้างนอกโดยไม่ต้องใส่เสื้อคุณแข็งแน่นอนเลยนะครับฉี่2แฉกเกิดจากมีอะไรมากั้นตรงกลางครับใช้น้ำเกลือบ้วนปากจะดีกว่าน้ำยาบ้วนปากไหมไม่ครับเป็นกฎหมายชาวบาบิโลนกษัตริย์ฮัมมูราบีตาต่อตาฟันต่อฟันทำผิดอะไรก็ลงโทษแบบนั้นอันนี้ก็ดีนะครับผมว่ามันสนุกดี เหมือนอย่างเหมือนอย่างวันก่อนที่ผมมีคนถามผมว่าครูไปลงโทษเด็กนักเรียนโดยเอาเข็มกัดจิ้มผมไปดูข่าวมาแล้วไอ้อย่างงี้ก็ไม่สมควรเนาะแล้วข้อแก้ตัวคืออยากจะให้เด็กเขาเอ่ออะไรอะพัฒนาตัวเองหรืออะไรดีขึ้นสักอย่างประมาณเนี้ยนะครับก็มันฟังไม่ขึ้นเนาะมันฟังไม่ขึ้นอะการที่เอาไปจิ้มๆแบบเนี้ยแล้วคุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดเด็กเขามีไวรัสตับอักเสบ B ซ่อนอยู่ในร่างกายอะแค่ทำแค่นั้นคุณก็ติดแล้วนะครับแล้วไวรัสตับอักเสบ B มันเป็นโรคที่ซวยมากอย่างหนึ่งนะ ซวยมากๆอย่างหนึ่งผมเคยสอนเรื่องไวรัสตับอักเสบบีไปแล้วนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปฟังคือถ้าเป็นขึ้นมานะมันไม่ค่อยหายเท่าไรมันก็อยู่กับร่างกายเราไปนี่แหละแล้วมันจะมีคนกลุ่มน้อยอะที่โชคดีที่มันหายได้หรือบางทีมันกำเริบขึ้นมาตับอักเสบปุ๊บแล้วมันหายแล้วหายได้แต่คนส่วนใหญ่มันจะอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า carrier stage นะครับคือมันอยู่กับร่างกายเราไปตลอดชีวิตแล้ววันดีคืนดีอะมันจะโผล่ออกมาแล้วทำให้เราเป็นมะเร็งตับได้ แล้วถ้ามันโผล่ออกมาก่อนที่เราจะเป็นมะเร็งตับเราจะให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็จะมีคนถามยาฆ่าเชื้อนี่ต้องกินไปตลอดชีวิตหรือเปล่าครับเกือบ90%ต้องกินตลอดชีวิตหยุดไม่ได้แล้วคุณคิดดูเด็กอายุเท่าไรอืมแล้วสมมุติเป็นแบบนี้ขึ้นมาคุณต้องกินยาไปตลอดชีวิตยาพวกนี้ไม่ได้ถูกนะแพงนะกินตลอดชีวิตนะหยุดกินได้ไหมได้เดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่แล้วมันก็ดื้อยาตัวเก่ายาไวรัสตับอักเสบบีมีไม่กี่ตัวในโลกนี้เออคิดดีๆแล้วกันนะครับ ถ้าผมเป็นพ่อแม่เด็กผมจับครูมาแล้วเอาเข็มพวกนั้นจิ้มครูแล้วนะครับบอกว่าเฮ้ยกวนนี่หว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะรอให้กฎหมายลงโทษเดี๋ยวก็โทษอะไรอะไล่ออกนะครับหรืออะไรถ้าผมก็อาจจะฟ้องแพ่งอะอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าถ้าลูกผมบังเอิญเป็นอย่างงี้อย่างงี้ขึ้นมามีปัญหาทางด้านจิตใจเจ็บอย่างงี้แล้วจะไปเจอยังไงต่อผมก็เอาด้วยเหมือนกันนะใช่ไหมครับคือมันไม่สมควรนะ เครื่องดื่มที่หวานบอกว่าไม่มีน้ำตาลกินระยะยาวมีผลเสียไหมครับมีสิครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำตาลแต่มันมีน้ำตาลเทียมอะน้ำตาลเทียมก็มีปัญหาได้มันมีปัญหายังไงผมเคยสอนไปแล้วให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ85ปีทำฟันปลอมค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับใช่นะครับใช่ค่าใช้จ่ายมันจะสูงมากอยู่แล้วแหละครับมันก็จะมีของแบบนี้ออกกำลังกายบอดีเวตมีผลดีต่อผู้สูงอายุไหมมีครับผู้สูงอายุเนี่ยออกกำลังกายอะไรก็ได้เลยนะได้หมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าอย่าหักโหมเท่านั้นเองนะครับค่อยๆเริ่มถ้าไม่เคยทำมาก่อนก็เริ่มเบาๆก่อนนะครับใครทำลูกหนูตายสถานเดียวอ้าวแล้วถ้าทำลูกหมาล่ะตายไหมครับวิธีลดหน้าท้องของผู้สูงอายุทำอย่างผู้ไม่สูงอายุครับทำวิธีเดียวกัน
กฎหมายบ้านเราโทษอ่อนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าโทษอ่อนเสมอไปหรือเปล่าเพราะว่ามีบางมาตราเนี่ยก็โทษสูงเหมือนกันนะครับเช่นแบบติดคุกหัวโตติดนานๆเลยก็มีเหมือนกันนะครับมาตราอะไรลองไปค้นเอาเองดูแล้วกันนะครับแม่กระดูกพรุนต่อมาติดเตียงต้องทานแคลเซียมเสริมกระดูกหรือเปล่าแคลเซียมมันเสริมอะไรไม่ได้หรอกครับคุณต้องไปใช้ยาตัวอื่นมากกว่าในการเสริมกระดูกนะครับ แล้วจริงๆติดเตียงเนี่ยถ้าเมื่อไหร่คนไข้ติดเตียงแล้วนะมันมีเวลาในโลกนี้อีกไม่นานคุณดูแลให้ดีๆนะครับดูแลดีแค่ไหนคือต้องพยายามทางด้านของจิตใจให้เป็นหลักเลยเอาพาไปเจอสิ่งแวดล้อมข้างนอกเข็นรถเข็นออกไปข้างนอกบ้างให้เจอแสงแดดเจอลมเจอต้นไม้เจออะไรอย่างงี้บ้างนะครับแล้วก็หมั่นคุยกับเขาอย่าให้เขานั่งอยู่แต่ในห้องเดิมๆเตียงเดิมๆเนี่ยมันจะแย่นะครับทรมานนะครับ เกณฑ์ในการบริจาคเลือดที่อเมริกาเป็นยังไงบ้างครับก็มักจะดีกว่าเมืองไทยครับแต่ขี้เกียจเล่าอะมันเยอะคุณลองสามารถหาในกูเกิลก็ได้ครับว่าเกณฑ์ criteria ในการบริจาคเลือดของอเมริกาคืออะไรบ้างลองหาดูนะมันจะเยอะกว่าที่ผมพูดออกไปอีกนะมีไวรัสตับอักเสบฟรีที่โรงพยาบาลตรวจฟรีที่โรงพยาบาลพ่อ70จะไปตรวจจากอะไรตรวจจากเลือดครับ น้องสาวอายุ17ปีไขมันอุดตันในเส้นเลือดที่ไตทำให้เท้าบวมระยะเนี้ยนานจะรักษาหายไหมครับก็มีทั้งหายแล้วไม่หายครับส่วนจะหายไม่หายแค่ไหนต้องดูการตอบสนองต่อการรักษาเนาะแล้วอันนี้ต้องบอกผมก่อนว่ามันคือโรคชื่อภาษาทางการแพทย์ว่าอะไรเพราะผมไม่เคยได้ยิน17ปีมีไขมันอุดตันเส้นเลือดที่ไตคือไม่รู้ว่าโรคอะไรเลยนะครับต้องไปเอาชื่อทางการแพทย์มาถามผมนะครับ ถ้าเกิดว่าไตมันยังฟื้นตัวได้แล้วเราเอาไขมันออกเนี่ยก็อาจจะหายก็ได้นะเอานะสระผมเสร็จเดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วครับเพราะว่าอีกไม่นานผมก็อาจจะจบก่อนแล้วนะครับเพื่อไปหาของกินวันนี้ต้องจัดของด้วยนะครับวิตามินดีทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสตับอักเสบบี HPV HIV ได้ไหมต้องบอกว่าถ้าคุณขาดวิตามินดีอะมันจะช่วยได้แต่มันไม่ได้ป้องกันให้คุณไม่ติดไวรัสพวกนั้นนะแล้วถ้าคุณติดไวรัสพวกนั้นกินวิตามินดีคุณก็ไม่หายนะ ดังนั้นเนี่ยผมไม่เคยเอาเรื่องพวกนี้มามาพันกันเท่าไรคนไหนที่เอาโรคต่างๆมาบวกกับอาหารเสริมเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าอาหารเสริมวิตามินต่างๆมันไม่สามารถรักษาโรคอะไรได้สักโรคยกเว้นโรคขาดวิตามินชนิดนั้นๆนะครับทราบได้อย่างไรว่าขาดวิตามินอะไรต้องไปตรวจเลือดครับแล้วอยากรู้ว่าขาดวิตามินอะไรก็ไปตรวจหาเลือดวิตามินตัวนั้นนะครับถึงจะบอกได้ รีวิวการใช้ Ozempic เพื่อลดน้ำหนักให้หน่อยครับเคยทำไปแล้วครับลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับคลิปนั้นของผมไม่ค่อยมีคนฟังด้วยไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่ายาลดความอ้วนบางตัวที่มันเป็นตัวหลักๆเนี่ยไม่มีคนสนใจเลยนะครับลองไปดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอุจจาระแม่แบบเป็นขี้กระต่ายถือว่าปกติไหมครับไม่ครับแม่เป็นคนจะขี้ออกมาเหมือนกระต่ายก็ไม่ได้ถูกไหมครับเออถ้าถ้าคุณลองดูถ้าคุณมีเลี้ยงกระต่ายไว้ตัวหนึ่งขี้ออกมาเป็นขี้คนน่ะมันไม่น่าได้ถูกไหมครับมันไม่ปกติดังนั้นเนี่ยถือว่าขนาดมันเล็กไปแม่ตัวใหญ่กว่ากระต่ายตั้งเยอะขี้ออกมาได้ก้อนเล็กๆเท่านั้นได้ไงใช่ไหมมันต้องมีอะไรไปอุดตันทำให้ขี้มันเล็กมันท้องผูกนะครับก็ต้องไปหาเหตุผลเหมือนกันถ้าไม่เคยส่องกล้องมาก่อนก็ต้องส่องกล้องแน่นอนนะครับ อายุ79ปี CT scan ติดตามเนื้องอกปอดนะครับก็ดีแล้วนะครับแนะนำให้ผ่า2กล้องเอาครึ่งล่างของปอดกลีบออกนะครับอธิบายการผ่าคีย์เวิร์ดหาข้อมูลเพิ่มเติมไอ้อย่างเงี้ยจริงๆคุณต้องถามจากหมอสิใช่ไหมครับเออมันมีหลายคนเนี่ยทำไมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเราเกรงใจอะไรหมอคือร่างกายเรานะเราควรจะต้องรู้ให้ชัดเจนนะครับบางทีเนี่ยถ้าหมอเขากังวลว่ามันคือมะเร็งอะ ถ้ามันคือมะเร็งนะแล้วก็ต้องตัดออกก็ควรจะต้องตัดนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณเอางี้ดีกว่าคนอายุ79ปีอะคนเนี้ยต้องเป็นคนคุยกับหมอไม่ใช่ญาติคุยนะคนไทยเนี่ยมันไม่ถูกต้องอย่างหนึ่งก็คือให้ญาติให้ลูกเป็นคนตัดสินใจเราอะควรจะต้องถามความสมัครใจของคนไข้เขาก่อนว่าข้อแรกโอกาสเป็นมะเร็งมันสูงมากแค่ไหนนะครับถ้าเป็นมะเร็งอันเนี้ยอยู่ระยะไหนถ้าผ่าตัดแบบนั้นหายไหม ถ้าหายแล้วมันมีผลข้างเคียงในการผ่าตัดอะไรบ้างจะต้องระวังอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าโอเคมันมีโอกาสเป็นมะเร็งสูงมากการผ่าตัดแบบนี้โอกาสหายสูงมากเลยแล้วก็โอกาสฟื้นตัวดีมากผลข้างเคียงต่ำ
แล้วเรายอมผ่าตัดผ่าเลยครับแต่ถ้าเกิดคนไหนคิดว่านี่มันเป็นมะเร็งแต่แบบต่อให้เป็นมะเร็งเราก็ไม่อยากรักษาเราแก่แล้วอะไม่ต้องรักษาครับไม่ต้องผ่าไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำไปถามว่ามีโอกาสไม่ใช่มะเร็งไหมตอนนั้นน่ะมีครับตราบใดก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้เอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจไม่มีทางรู้ว่ามันเป็นมะเร็งหรือมันไม่ใช่มะเร็งตอบไม่ได้แน่ๆนะครับดังนั้นต้องถามคนเจ้าตัวเลยว่าถ้าเป็นมะเร็งรักษาเราจะโอเคไหมถ้าเราโอเคการผ่าตัดเนี่ยสมควรทำแต่ถ้าไม่โอเคไม่สมควรทำแต่ถ้าไม่สมควรทำการผ่าตัดเราก็ต้องยอมรับให้ได้ก็ว่าเราอาจจะไม่รู้นะว่ามันเป็นมะเร็งจริงหรือมันไม่เป็นมะเร็งคุณยอมรับตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้ายอมรับไม่ได้ต้องผ่า แต่ถ้ายอมรับไม่ได้แล้วไปกังวลว่าผ่าแล้วจะเป็นอะไรไหมคุณต้องชั่งแล้วครับว่าคุณจะเอายังไงมันไม่สามารถที่จะตอบคุณได้ทั้ง2อย่างว่ามันเป็นมะเร็งกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับการที่เขาตัดเป็นสามเหลี่ยมอะเขาเรียกว่า wedge resection คือถ้ามันมีก้อนอยู่ตรงเนี้ยการทำ wedge resection คือการไม่ได้ตัดปอดออกไปทั้งกลีบตัดเฉพาะส่วนที่มีไอ้ก้อนตรงนั้นแต่ว่าเวลาตัดก้อนส่วนนั้นออกเขาจะไม่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเขาจะตัดเป็นสามเหลี่ยมเป็นรูปริ่มอย่างงี้ออกมานะครับคือสมมุติตรงนี้เป็นผิวปอดแล้วตรงนี้เป็นก้อนนะครับ เขาตัดอย่างเงี้ยเหมือนตัดเค้กเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยแล้วเอาก้อนออกไปด้วยนั่นคือการทำ wedge resection ก็ทำเพื่อวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าจริงๆถ้ามันเป็นมะเร็งจริงๆนะแล้วตัดเป็น wedge resection ออกนะชิ้นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยแล้วถ้ามันเป็นมะเร็งจริงนะสุดท้ายต้องตัดออกทั้งกลีบดังนั้นเนี่ยกรณีนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเลือกจะตัดเป็นสามเหลี่ยมในกรณีอายุในอายุ79ปีนะครับถ้าเขากลัวเป็นมะเร็งบางทีอาจจะต้องตัดไปทั้งอันแหละ แล้ววิธีในการพิจารณาคือก่อนที่จะไปผ่าตัดเนี่ยเขาต้องดูก่อนว่ามันมีโอกาสเป็นมะเร็งแค่ไหนมีการกระจายไปบริเวณอื่นหรือไม่ถ้ามันมีการกระจายไปบริเวณอื่นก็ไม่ต้องผ่าตัดตั้งแต่แรกเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับถ้ามันไม่มีการกระจายสิ่งที่เขาจะพิจารณาต่อไปก็คือว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันคืออะไรกันแน่เป็นการติดเชื้อหรือเปล่านะครับก็อาจจะเดาไม่ได้จนกว่าจะผ่าเข้าไปเองในการผ่าตัดเราจะมีอันหนึ่งเรียกว่า frozen section ก็คือเข้าไปปุ๊บเราจะตัดไอ้ก้อนเนี้ยมาแล้วก็ส่องกล้องดูเดี๋ยวนั้นเลยว่ามันเป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งถ้ามันเป็นมะเร็งเราจะตัดออกทั้งกลีบปอดแต่ถ้ามันไม่แต่ถ้ามันผ่าตัดไม่ได้เราก็ต้องเหลือมันไว้อย่างงั้นแล้วช่วยอะไรไม่ได้แล้วอันที่3คือถ้ามันไม่ใช่มะเร็งเราก็จะตัดออกแค่เฉพาะไอ้สามเหลี่ยมนี้ดังนั้นก่อนที่จะเข้าผ่าตัดเนี่ยหมอก็ต้องคุยไว้ก่อนว่าโอเคถ้าตัดออกมาแล้วมันเป็นมะเร็งเราจะพยายามผ่าตัดออกให้หมดนะแต่ถ้ามันผ่าตัดไม่ได้เราก็จะเก็บมันไว้อย่างงั้นแล้วคุณก็ต้องไปใช้เคมีบำบัดหรือว่าฉายแสงแทน แต่ถ้ามันไม่ใช่มะเร็งเราก็จะทำผ่าตัดไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยเอาไอ้ก้อนนั้นออกไปให้คุณหมอก็ต้องคุยไว้แบบนี้นะครับดังนั้นถ้ากรณีของคุณแล้วได้ข้อมูลมาแค่นี้เนี่ยคิดว่าควรจะต้องกลับไปถามหมอเขาใหม่ให้ชัดเจนนะว่าตกลงอะไรกันแน่นะครับเป็นโรคหัวใจทำบอลลูนมาแล้ว8ปีดื่มยาดองเหล้าทุกวันวันละ1แก้วมีอะไรจะเตือนไหมครับก็โชคดีแล้วกันนะครับอืมไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะต้องดื่มยาดองเหล้าอย่างนั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสุขของเขาอะแล้วเขารู้ว่ามันจะไม่ดีอะก็มันเป็นความสุขของเขาเราก็ปล่อยเขาไปนะเหล้าไม่มีอะไรดีนะครับไม่มีอะไรดีคือผมจะเตือนทุกคนก็ไม่ได้ผมไม่สามารถมาแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างในคนอายุเยอะเนาะ 64ปีเป็นวิตกกังวลกิน Xanax ใส่ CPAP มาเกิน5ปีหันมากิน Melatonin ตื่นทุก2ชั่วโมงปรับพฤติกรรมการนอนและออกกำลังกายทำต่อไปร่างกายมีโอกาสปรับให้ดีขึ้นไหมครับมีครับแค่มันต้องใช้เวลานานเท่านั้นเองคนเป็นโรคหัวใจไตเรื้อรังสุดท้ายจะกิน Diuretic แล้วค่าไตดีขึ้นแต่หัวใจแย่ลงเหรอครับอาจารย์เอ่อไม่เป็นแบบนั้นเลยนะอันนี้ผมคิดว่าคุณอาจจะเข้าใจผิดทั้งเรื่องเลยนะครับกิน Diuretic ค่าไตบางทีแย่ลงนะครับหัวใจดีขึ้น แต่ส่วนใหญ่กิน Diuretic นานๆแล้วค่าไตมันจะแย่ลงนะครับแล้วก็มันไม่เป็นแบบคุณอะถ้าผมรักษาไอ้กรณีเนี้ยผมไม่เคยเห็นคนไหนที่หัวใจกับไตมันแย่ลงถ้าหัวใจมันจะแย่ลงมันแย่ด้วยตัวของมันเองนะครับเออหัวใจมันไม่ควรจะแย่ลงได้นะครับถ้าเรารักษาดีนะครับก็ยินดีต้อนรับคุณเคนเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับขอบคุณกาแฟสำหรับคุณเจเจที่เลี้ยงมาด้วยเนาะอายุ60กว่าหมอบอกว่ากระดูกพรุนครับก็รักษาสิครับนะง่ายๆรักษายังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วครับ ผู้สูงอายุเนี่ยแหละกลัวหมอมากเบอร์1เลยเงียบกริบไม่กล้าถามอะไรบางครั้งกลับมาบ้านแล้วต้องถามก็ถ้ากลัวหมอมากนะวิธีก็คือก่อนที่จะไปหาหมอเขียนคำถามลงมาให้หมดเลยเขียนเลยถ้าไม่รู้จะเขียนอะไรใช่ไหมก็ลองเขียนว่าเออไปตรวจเนี่ยอาการที่เป็นเนี่ยมันเป็นโรคที่หมอคิดว่าเป็นโรคชื่อว่าอะไรภาษาอังกฤษภาษาทางการแพทย์
รักษาอย่างไรกินยาอะไรกินไปนานแค่ไหนผลข้างเคียงมีอะไรบ้างถ้ามันไม่หายต้องทำอย่างไรต้องกลับมาตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่อย่างงี้พยากรณ์ของโรคมันจะเป็นแบบไหนบางอย่างมันไม่หายแต่ว่ามันจะทุเลาได้บ้างอะไรอย่างงี้ก็เอาชุดคำถามอย่างเงี้ยไปถามนะครับหรือถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็ให้เขาเขียนไปตั้งแต่แรกไปถึงแล้วจะได้ไม่ไม่แล้วก็กล้าถามนะครับถ้าไม่กล้าถามก็ยื่นกระดาษให้หมอเลยครับหมอคนไข้มีคำถามตามนี้ครับบังเอิญวันนี้คนไข้เขาเป็นใบ้พูดไม่ได้เจ็บคอนะพูดมากไม่ได้เจ็บคอหมอช่วยอ่านให้หน่อยแล้วก็ตอบให้นิดหนึ่งนะแค่นั้นเลยง่ายๆนะครับคนเราเกิดมาเพื่อมีความสุขแสวงหาความสุขถ้าความสุขของเรามันคือการกินเหล้าไปทุกคนอื่นก็ทำไปเถอะครับผมก็ว่างั้นเหมือนกันอืมถ้ากินเหล้าแล้วคุณไม่ได้ไประรานอะไรคนอื่นเขาเนี่ยก็ทำไปเถอะครับนะ ถ้าเราก็รู้ว่ากินเหล้ามันไม่ดียังไงเนาะแต่ถ้าเรายังจะกินเนี่ยก็เหมือนกับเรากินยาเราก็ต้องรู้ว่ายาตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงถ้าเกิดข้อดีของมันมากกว่าข้อเสียเราก็ต้องกินมันเข้าไปแล้วก็ยอมรับข้อเสียถ้าเรากินเหล้าแล้วรู้สึกเราชอบมากกว่าแต่มันมีข้อเสียถ้าเรารู้สึกว่าความชอบของเรามันเหนือกว่าข้อเสียที่เราเจอเนี่ยเราก็กินนะครับแต่มันก็มีข้อเสียนั่นเองนะครับ แม่84ปีล้มกระดูกแตกที่สะโพกนะกระดูกติดแล้วบางครั้งมีอาการเซสาเหตุของการเซเป็นอะไรได้บ้างครับไม่ได้เซตลอดเกร็งแล้วล้มอีกเดี๋ยวก็ล้มอีกครับเอ่ออย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไปไงครับคนที่กระดูกแตกสะโพกหักแล้วเนี่ยมันมักจะเสียชีวิตได้ง่ายเพราะว่าตอนที่เราผ่าตัดเนี่ยกล้ามเนื้อของเราสูญสลายไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นถ้าเราไม่ออกมาออกกำลังกายนะครับสร้าง coordination ซึ่งเมื่อกี้ผมสอนไป coordination คืออะไรย้อนกลับไปฟังเอาเองนะครับไม่เล่าซ้ำนะ มันต้องฝึกนะครับไม่ฝึกมันจะยิ่งแย่ลงแล้วยิ่งอายุเยอะเนี่ยยิ่งฝึกยากขึ้นกว่าเมื่อกี้อีกเยอะเลยนะครับนั่นคือสาเหตุหลักๆแล้วนอกเหนือจากนั้นคือเรื่องถ้า coordination เนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยที่ทำให้คนอายุเยอะล้มนะครับแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงลงรวมทั้งผมไม่รู้ว่ากินยาอะไรอยู่ด้วยยาบางตัวเนี่ยทำให้มีโอกาสล้มเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องไปหาเอาเองว่ายาตัวที่คุณกินมันมีโอกาสล้มจริงหรือไม่จริงนะครับใครก็ตามที่จะเอายามาถามผมเนี่ย ให้เอาชื่อจริงของยามาอย่าเอาชื่อสามัญอย่าเอาชื่อพวกชื่อการค้ามาเพราะว่ายี่ห้อการค้าเนี่ยบางทีผมไม่รู้จักนะครับก็ไม่สามารถตอบคุณได้แล้วผมก็ขี้เกียจไปค้นให้คุณด้วยดังนั้นคุณค้นมาให้ผมแล้วผมจะตอบนะครับส่วนหลายคนเนี่ยที่มีคำถามถามผมนะครับถามมาทางยูทูบนี่แหละนะครับผมตั้งคำถามมาเพื่อถามทางยูทูบไม่ต้องส่งมาทางเฟซบุ๊กผมนะเพราะว่าผมจะไม่ตอบนะครับมีคนส่งมาผมอ่านเหมือนกันนะแต่ผมไม่ตอบเพราะว่ามันคือช่องทางส่วนตัวนะครับต่อให้คุณมีปัญหาอะไรมากน้อยแค่ไหนปัญหาน่าอายขนาดไหนคุณก็ต้องโพสต์บนยูทูบนะเพราะว่าส่วนตัวผมจะเลือกตอบไม่ตอบมันแล้วแต่กรณีที่ผมจะอยากอ่านเลยนะครับจริงเหรอครับผมคิดว่าดื่มน้อยๆมันจะไม่เป็นอะไรทุกวันนี้พยายามดื่มวันละแก้วไวน์นะครับแล้วแต่เลยครับ ถ้าดื่มน้อยๆไม่เป็นอะไรคุณลองให้ลูกของคุณดื่มไหมคิดง่ายๆเลยเฮ้ยไอ้น้องเด็ก5 ขวบมาเดี๋ยวพ่อสอนดื่มไวน์ดื่มวันละแก้วไม่เป็นไรหรอกตับไม่เสียหรอกคุณเคยมีคนคิดอย่างงี้เปล่าถ้าไม่มีเนี่ยทำไมคุณถึงไม่คิดแบบนั้นทำไมเด็กถึงไม่ควรดื่มเหล้าทำไมอะไวน์แก้วหนึ่งเฮ้ยมันอาจจะเยอะไปก็ได้มั้งเด็กตัวเล็กงั้นถ้าเราให้กินสักไวน์วันละช้อนหนึ่งก็ได้ช้อนชาหนึ่งอะลูกเรา5 ขวบป้อนไวน์วันละช้อนคุณเอาไหม หรือเด็กแรกคลอดมาเป็นทารกเนี่ยกินนมแม่ไม่พอขอหยดไวน์ลงไปสัก2-3หยดได้ไหมไวน์ผสมไวน์3หยดแล้วก็นมขวดหนึ่งให้เด็กทารกกินเคยมีคนคิดแบบนี้ไหมไม่มีถามว่าทำไมไม่มีอะถ้าแอลกอฮอล์มันปลอดภัยจริงๆแล้วมันมีผลดีแล้วทำไมไม่ให้เด็กทารกกินอะแปลกไหม เราต้องคิดอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแล้วเราจะได้คำตอบอะไรใหม่ๆในมุมมองที่เราไม่เคยมองมาก่อนนะครับคนสูงอายุก็เหมือนกันบางทีเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาว่าอาหารอะไรที่เราควรจะให้คนสูงอายุกินมันก็คืออาหารชนิดเดียวกับการที่เราสอนให้เด็กเนี่ยกินอะไรก็ต้องกินของที่สุกสะอาดนะครับของมันๆกินบ่อยๆได้ไหมก็ไม่ได้อยู่แล้วเป็นธรรมดาอันนี้ใครก็รู้กินผักเยอะดีไหมดีสิครับกินเนื้อแดงเยอะๆดีไหมไม่ดีกินให้สมดุลดีไหมดี กินกาแฟวันละหลายแก้วดีไหมไม่ดีอันนี้ใครๆก็ตอบได้ถูกไหมครับงั้นถ้าเรางงเราสับสนเราไม่รู้ว่าคนแก่ควรจะต้องกินอะไรเนี่ยให้เราย้อนไปเลยว่าถ้าเราแนะนำเด็กกินเนี่ยเราแนะนำอะไรเราทำแบบนั้นกับตัวเราเองครับมันดีเสมอเลยง่ายๆเลยครับพ่อเป็นมะเร็งปอดให้เคมีบำบัดมา5 ปี
พิ่งลองการรักษาแบบ immunotherapy ที่มี side effect มีครับแตกต่างกันยังไงครับที่ immunotherapy เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้ระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยไปจัดการกับตัวเนื้องอกนะครับมันจะใช้ในกรณีบางกรณีได้เท่านั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าในกรณีเนี้ยน่าจะใช้พวกกลุ่มpembrolizumab nivolumab พวกเนี้ยนะครับในการไปรักษาผลข้างเคียงของมันอะคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแต่ถ้ามีทีเดียวเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันก็คือมันทำให้ปอดอักเสบรุนแรงนะครับถ้ามันปอดอักเสบรุนแรงก็ต้องหยุดยาทันทีนะบอกไม่ได้ว่าใครจะเกิดนะบางคนก็เกิดบางคนก็ไม่เกิดนะครับวิดีโอขาดหายไปสามารถต่อได้ครับถ้าหาเจอก็เอามาต่อนะครับ ตอนนี้โรคที่รักษาที่ประเทศไทยไม่ได้แต่รักษาที่อเมริกาได้มีไหมครับมีครับแต่จำไม่ได้ว่าโรคอะไรเหมือนกันนะครับเส้นเลือดอุดตันที่ไตทำให้เท้าบวมและมีปวดหลังร่วมด้วย17มิลลิโมลเขาได้ยาเส้นเลือดอุดตันที่ไตถ้างั้นมันไม่ใช่ไขมันอุดตันแล้วครับนั่นคือริ่มเลือดอุดตันแล้วครับถ้าริ่มเลือดอุดตันเนี่ยที่ไตคุณต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วว่าทำไมมันอุดตันที่ไตเพราะว่ามันไม่ใช่บริเวณปกติที่ควรจะเจอริ่มเลือดอุดตันได้นะครับลองไปถามคุณหมอเขาดูเพราะว่าต้องหากลุ่มโรคที่เราเรียกว่า hypercoagulability stage นะครับเช่น antiphospholipid syndrome นะครับการขาดโปรตีน C การขาดโปรตีน S นะครับ antithrombin 3 deficiency อะไรพวกนี้นะครับต้องไปหากลุ่มพวกนี้กลุ่มโรคแปลกๆเพราะว่าถ้ามันเป็นขึ้นมานะต้องกินยาตลอดชีวิตไม่กินไม่ได้เดี๋ยวไม่กินปุ๊บเนี่ยมันจะมีสักที่ในร่างกายที่มีหลอดเลือดอุดตันและคำถามว่าจะหายขาดได้ไหมในกรณีโรคแบบนั้นหายขาดไม่ได้ครับแต่ริ่มเลือดมันหายได้แต่ตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดริ่มเลือดมันไม่หายดังนั้นเนี่ยการจะบอกว่าคนไข้ต้องใช้ยาไปนานแค่ไหนต้องไปถามคุณหมอว่าเขาหาโรคพวกนี้แล้วมันเป็นหรือเปล่าถ้าเป็นก็ต้องใช้ยาครับและในกรณีของน้องเขาเนี่ยผมมองว่าไม่ปกติต้องไปหาสาเหตุอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับมีโรคภูมิต่อต้านตัวเองมีริ่มเลือดที่มันแข็งตัวง่ายหรือเปล่านะครับ76ปี A1C 6.3กินวิตามินเสริมได้ไหมได้แนะนำตัวไหนคือได้ครับแต่ไม่แนะนำสักตัวผมบอกแล้วไงครับว่าวิตามินเสริมไม่มีตัวไหนที่ควรแนะนำมันไม่ควรต้องกินด้วยซ้ำไปถ้าคุณกินอาหารได้เพียงพอนะครับดังนั้นอาหารเสริมวิตามินเสริมคุณจะฟังจากช่องผมเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่องผมไม่แนะนำอะไรเลยอะ ผมต่อต้านอาหารเสริมหรือเปล่าไม่ต่อต้านครับแต่ผมอยากให้คุณกินอาหารปกติให้มันดีเสียก่อนถ้ากินดีแล้วมันมีปัญหาคุณถึงจะกินอาหารเสริมครับไม่ใช่ว่าคุณไปเลือกกินอาหารเสริมเพื่อที่จะได้ผลในการรักษาอะไรสักอย่างแล้วก็เพื่อที่จะต้องไม่ต้องกินอาหารให้สมดุลอันนั้นมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับอืมเราก็ต้องไปดูด้วยว่าโอกาสที่จะขาดพวกเนี้ยยังไงคือยังไงบ้างนะครับลองดู โอ้เดี๋ยวใกล้ต้องไปแล้วตอนนี้ดังนั้นเดี๋ยวก็จะเลือกตอบคำถามเฉพาะบางอันแล้วกันนะครับบางอันก็ขี้เกียจตอบแล้วมันเยอะเกินเอาเป็นว่าถ้าลองดูเรื่องของวิตามินในคนที่อายุเยอะนะที่มักจะต้องกินนะคืออันแรกวิตามินดีแต่ต้องไปตรวจก่อนนะคุณขาดวิตามินดีหรือเปล่าถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องกินนะครับไปตรวจก่อนนะวิตามินดีมีโอกาสขาดสูงอีกอันหนึ่งที่กินแล้วก็มักจะช่วยแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาคือแมกนีเซียมนะครับ เอ่อแต่แมกนีเซียมอะข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือคนไหนที่กล้ามเนื้อมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วคุณกินแมกนีเซียมเข้าไปเยอะบางทีกล้ามเนื้ออ่อนแอลงล้มง่ายต้องระวังตรงนี้มันจะดีกับคนที่เป็นตะคริวง่ายเนี่ยแมกนีเซียมอาจจะช่วยนะครับคนที่นอนไม่หลับบางทีอาจจะช่วยได้แล้วก็คนที่ท้องผูกแมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นยาระบายเลยแหละกินแล้วก็บางคนท้องเสียแล้วก็มีนะครับก็อาจจะพอได้นะครับพวกเนี้ยพวกนี้ยังพอเป็นตัวที่กินได้หน่อยนะครับนี่อะไร แม่หลังค่อมใช้ที่พยุงหลังรัดได้ไหมมันรัดได้ครับแต่มันทำอะไรไม่ได้ส่วนใหญ่พวกนี้เกิดจากกระดูกมันทรุดเพราะว่ากระดูกมันบางหรือว่ามันพรุนไปแล้วต้องไปรักษาตัวต้นเหตุนะครับแคลเซียมในคนสูงอายุเยอะก็กินได้นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการให้กินนะครับวันละ1กรัมอะไรเงี้ยยังพอใช้ได้นะครับกินเยอะไปก็ไม่ดีนะปอดบวมกับน้ำท่วมปอดมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนครับผมเคยทำคลิปพวกนี้ไปแล้วลองไปหาคลิปเรื่องของน้ำท่วมปอดหรือเรื่องของปอดบวมดูนะครับ
ผมดื่มน้ำชานะครับคิดยังไงกับการหัตถการจิ้มหน้าทำบ้างหรือเปล่าผมยังไม่ได้ทำครับแต่ว่าคุณหมอแตงโมเขาบอกว่าจะลองให้จะจิ้มอะไรสักอย่างผมไม่รู้เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับขี้เกียจทำอะมันเจ็บตัวโดยใช่เหตุกินแบบ Vegan บวก B12 กับแบบคลีนทั่วๆไปผมว่าแบบไหนดีกว่ากันแบบที่คุณชอบครับอืม Lorazepam เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะวิตามินดีแมกนีเซียมเออที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วถ้างั้นตรงนี้เราตอบที่เราอยากจะตอบไปครบแล้ว70ปีวัคซีนไข้เลือดออกฉีดได้ครับแล้วก็ควรฉีดด้วยทำไมไม่มีผลวิจัยในคนอายุต่ำกว่า65ปีต้องไปถามคนวิจัยครับว่าเขาอยากจะวิจัยในคนไหนก่อนเลยนะครับเขาก็จะเลือกในกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากการฉีดวัคซีนพวกนี้ดังนั้นโดยทางทฤษฎีเนี่ยอายุเท่าไรมันก็ฉีดได้ทั้งนั้นแหละครับ4ขวบขึ้นไปก็ฉีดได้แล้วนะดังนั้นก็ถ้าเป็นผมผมจะฉีดนะครับ เวย์โปรตีนคืออาหารเสริมหรือเปล่าครับใช่ครับดังนั้นก็คุณต้องไปคิดเอาเองว่าคุณจะกิน Whey โปรตีนเสริมเข้าไปเท่าไรคือเรื่องการกินโปรตีนในแต่ละวันกินแค่ไหนกินยังไงผมเคยทำคลิปไปแล้วต้องลองไปดูคลิปพวกนั้นดูนะครับเบาหวานรักษาไม่หายขาดครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเรื่องเบาหวานรักษาหายขาดหรือเปล่าทำไมถึงไม่หายขาดมันเป็นเพราะอะไรก็ลองไปดูนะครับเจอคลิปนักวิชาการ1ท่านหนึ่งบอกเดือนเดียวหายโอ้โฮโง่แล้วครับนี่เดี๋ยวนะเดือนเดียวหาย1เดือน3เดือนทำ โอ๊ยไร้สาระมากเลยนะครับไม่ต้องเชื่อครับถ้าบอกว่านักวิชาการท่านหนึ่งหมอท่านหนึ่งคุณจะเชื่อคนเดียวหรือคุณจะเชื่อหลายล้านคนเออคุณเอางี้ดีกว่านะถ้าผมจะเชื่อคนสักคนหนึ่งอะผมจะเชื่อคนที่เขาเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ไม่ใช่เชื่อคนที่เขาพูดในสิ่งที่ผมอยากจะได้ยินถ้าผมเป็นเบาหวานผมอยากจะหายไหมอยากสิครับ ถ้าอยากหายแล้วผมไปฟังคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำอย่างเงี้ยเบาหวานหาย100%แต่เขาเป็นแค่คนคนหนึ่งผมจะบอกว่าไอ้เนี่ยงี่เง่าแล้วไม่เชื่อมันตั้งใจจะขายของอะไรต้องการได้ยอดไลก์ยอดแชร์ยอดวิวอะไรสักอย่างหรือเปล่าถ้าคุณอยากจะหายจริงๆคุณต้องไปฟังเอ๊ะในหน่วยงานหลักๆนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเบาหวานมันมีวิธีให้หายขาดได้จริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่า ถ้าหน่วยงานพวกนั้นให้เป็นคนหลายล้านคนรวมตัวกันแล้วก็ออกคำแนะนำออกมาแล้วเขาบอกว่าทำได้นะด้วยวิธีนี้คุณทำตามเขาครับแต่ถ้ามีแค่คนเพียงคนเดียวเนี่ยผมไม่เคยเชื่ออะไรเลยนะเอออย่าไปสนใจดีกว่านะครับอยากเพิ่มกล้ามเนื้อคุณแม่69ปีมีคลิปเวตผู้สูงอายุแนะนำไหมครับผมเคยทำไปแล้วไงครับออกกำลังกายที่ผมทำอะคุณก็แค่ลดน้ำหนักที่ถือลงแค่นั้นเองนะครับกินโปรตีนถ่ายยากมาก ก็อย่าทานโปรตีนขนาดนั้นสิครับ ถ้าอะไรที่เราทำแล้วมันถ่ายยากหรือทำแล้วมันมีปัญหาเราก็ต้องเลิกทำนะครับแต่หลายคนเนี่ยมักจะคิดอย่างงี้ครับถ้าเรากินโปรตีนเข้าไปกินเนื้อสัตว์เข้าไปเราเป็น Carnivore เรากินเยอะๆแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วเราท้องผูกแล้วทำไงดีเราต้องไปเอาอะไรมาเสริมเพื่อให้ท้องไม่ผูกกินยาถ่ายได้ไหมกิน Bromelain กินอะไรได้ไหมอันนี้แล้วแต่วิธีคิดแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะถอยนะครับคือทางนี้แล้วมันมีปัญหาแล้วผมไม่ชอบเนี่ยก็ถอยออกถ้าเรากินโปรตีน60กรัมแล้วท้องผูกแล้วกินเหลือ30กรัมสิท้องมันจะผูกไหมนะครับอืม หรือน้ำเรากินเพียงพอหรือยังถ้าเรากินน้ำไม่เพียงพอเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับผมหาคนที่ช่วย manage ห้องผมไหมไม่ครับผมเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวนะถ้าผมหาคนมาช่วย manage ห้องผมเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องว่าอ้าวแล้วส่วนแบ่งอะทำยังไงคนพวกเนี้ยเวลาเข้ามา manage ห้องเขาจะบอกว่าเขาจะบูสต์โพสต์ให้ทำให้คนเห็นมากขึ้นทำให้ production มันดีขึ้นอะไรเงี้ยผมไม่ต้องการแบบนั้นสักอย่างเลยนะ ผมไม่ได้ต้องการให้คุณทำให้ช่องผมมันดีขึ้นทำให้วิดีโอมันถ่ายได้ดีเหมาะสมหาคนมาเพิ่มขึ้นทำอย่างงู้นอย่างงี้มันคือผมต้องเอาอะไรหลายอย่างไปให้คุณเสียตังค์ให้คุณเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มอะผมยังไม่รู้สึกว่าทำอย่างนั้นจะมีประโยชน์กับผมเท่าไรนะครับอืมดังนั้นผมไม่ได้หานะติดต่อมาก็ได้ครับแต่ว่าไม่ได้หานะครับถ้าผมจะหาคนที่ช่วยแปลภาษาอังกฤษให้ผมแบบเก่งๆเลยอะคือจริงๆผมมีตัวแปลภาษาอังกฤษที่เก่งมากๆนะแต่ว่าเขาไม่น่าว่างเท่าไรผมก็เลยไม่ได้เลือกนะครับ
แบบปัจจุบันดีอยู่แล้วผมก็ว่างั้นเหมือนกันผมก็ขี้เกียจให้มันมีคนมาอะไรกับช่องผมเยอะนะครับเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ช่องมันกลายเป็นธุรกิจเกินไปนะครับหรือว่าเรามีการขายผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าช่องนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปในทางที่มีอคติสูงมากนะครับ เช่นถ้าเรามีสปอนเซอร์เข้าเราก็ต้องเอาใจสปอนเซอร์เราพูดอะไรไม่ดีไม่ได้ถูกไหมครับมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วหรือถ้าเราจะโฆษณาโดยเฉพาะถ้าเป็นหมอโฆษณาอาหารเสริมเราก็ต้องพูดแง่ดีของอาหารเสริมซะเป็นส่วนใหญ่แง่ไม่ดีเราอาจจะพูดบ้างแต่พูดแบบติดหนึ่งอะคือน้อยมากจนกระทั่งแบบเฮ้ยมันดูอคติเกินนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ทำแบบนั้นนะครับอะไรที่แล้วแต่ว่ามันโฆษณาให้คนอื่นแล้วมันมีโอกาสที่จะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับช่องผมได้ผมก็จะไม่ค่อยอยากทำนะครับ แต่ถ้าเป็นโฆษณาอย่างอื่นเช่นอ่ามีคนอยากจะให้ผมรีวิวกำไลข้อมือซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการแพทย์เลยผมจะรีวิวให้เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ชอบใส่กำไลข้อมือเหมือนกันนะครับคือกำไลหินเนี่ยผมใส่อยู่นะครับถ้าใครอยากจะมาให้ผมเป็นสปอนเซอร์มาเลยไอ้เรื่องอย่างเงี้ยผมชอบนะครับแล้วก็แล้วไงถ้าผมจะขายมันก็เรื่องของผมไหมอะใช่ไหมครับคือมันไม่ได้เกี่ยวหรอกกับการแพทย์อะมันไม่ได้มีโอ้โฮใส่แล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองผมบอกอย่างงั้นไม่ได้นะผมจะบอกแค่ว่า มันใส่แล้วสวยมีความเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้แต่ผมใช้มาแล้วผมไม่ได้บอกว่าผมใช้อันนี้ปุ๊บใส่หยกหิมะปุ๊บผมสามารถบินได้ไปเขาหลัวซานอะไรได้คงไม่เป็นแบบนั้นนะครับอืมตั้ง Auto Translate ได้ไหมตั้งไปแล้วครับแต่คุณลองไปดูที่ผม Auto Translate ดูสิครับคุณอ่านรู้เรื่องหรือเปล่าผมอ่านเองผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าผมพูดว่าอะไรไปนะครับผมเลยขี้เกียจนะครับแต่ก็ตั้งไว้เหมือนกันเอาให้สนุกๆนะครับอืม แยก Pre-deal มาจากนิยามของ Pre-D ยังไง Creatine ถ้าคุณศึกษาเรื่องนี้จริงคุณลองไปอ่าน WADA สิครับ WADA ใช่ไหมครับ World Anti-Doping Agency นะครับคุณลองไปหาสิในนั้นเขาบอกอยู่แล้วว่า PED มีนิยามว่าอย่างไรแล้วอะไรที่เขาห้ามใช้แล้วทำไมเขาถึงห้ามใช้นะครับ Creatinine ไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะ Creatinine สามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าอยากรู้ลึกๆก็ลองไปอ่านเว็บไซต์ของ WADA ดูนะครับแหมเรามาสายเล่นกล้ามเล่นเวตใช่ไหมเราควรจะต้องรู้จัก WADA สิใช่ไหมครับ เก็บของเสร็จหรือยังครับเกือบแล้วครับเกือบก็อาจจะมีบางอย่างที่ต้องใส่เข้าไปอีกแต่ว่าก็ดูเยี่ยมที่ผมไม่เห็นแก่ตังค์ผมเห็นแก่ตังค์สิครับผมอยากได้ตังค์นะทำไมผมจะไม่อยากได้แต่ผมจะไม่เอาตังค์ที่มันได้มาด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องอะคือผมสามารถโฆษณาอาหารเสริมจนกระทั่งคุณไปซื้อได้เอางี้ดีเปล่าผมว่าผมว่าผมมีความสามารถขนาดนั้นน่ะแต่ผมไม่ทำเพราะว่ามันไม่สมควรนะครับมันไม่สมควร ขนาดบางทีผมแนะนำน้ำหอมบางคนยังไปซื้อตามผมเลยใช่ไหมแต่ถ้าให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมพรีเซนเตอร์ไอ้พวกแบบกำไลหินอะไรอย่างเงี้ยได้นะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องสุขภาพนะครับผมชอบอะไรผมก็อย่างงั้นน่ะนะครับอย่างเนี้ยใครอยากจะไปซื้อตามก็ได้นะครับไข่ยิ้มยี่ห้อ Jellycat นี่ เอามาวางไว้ข้างๆเราแล้วมันก็จะมีความสุขทำให้เราเห็นยิ้มตลอดเวลานะครับเวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีเราเศร้าเราเจอวันที่หนักๆมาก็ยังมีไข่ตัวเนี้ยที่ยิ้มให้เราอยู่ทุกวันผมก็จะวางมันไว้ที่เปียโนตัวเนี้ยเป็นเพื่อนที่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลายามที่เราท้อยามที่เราเหนื่อยกลับมาเห็นไข่ยิ้มซื้อมาสักตัวไหมครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้ไข่ยิ้มแล้วกันมี2ตัวด้วยนี่เนี่ยใช่ไหม เอออย่างเงี้ยผมถึงจะแบบเป็นพรีเซนเตอร์อะไรพวกนี้ให้ได้หน่อยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของอย่างอื่นคงจะไม่เป็นให้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นพรีเซนเตอร์ที่เรื่องมากใช่ไหมผมต้องทำอย่างนั้นอย่างงี้อย่างงี้ก็ไม่เป็นแล้วนะครับคือแบบส่งมาเยอะๆเลยบอกว่าคุณจะต้องพูดไอ้อย่างงี้เท่านี้ในเวลาอย่างงี้แล้วต้องให้แก้ได้หลายๆรอบราคาอย่างงู้นงี้โอ๊ยแบบเสียเวลาข้าพเจ้ามากเลยอะไม่เอานะครับถ้าจะให้ผมทำผมก็ต้องเรื่องของผมไหมอะ ถ้าคุณมาให้ผมทำเนี่ยคือผมจะเป็นคนที่ตามใจตัวเองสุดๆเลยนะผมจะโฆษณาแบบเนี้ยก็คือผมจะโฆษณาแบบเนี้ยแบบนี้เลยคุณจะเอาไม่เอาเรื่องคุณเอาไหมอะใช่ไหมครับถ้าผมทำแล้วคุณเอาไปฟังแล้วมันไม่ชอบไม่ต้องจ้างก็ได้ผมไม่ได้เอาอะไรแต่ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เยอะๆอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะผมไม่ทำกับคุณแล้วไม่เอาเหมือนกันนะครับแล้วแน่นอนราคาที่ผมคิด
แพงมากนะบอกไว้ก่อนเลยแพงแบบมากๆด้วยไม่ใช่แพงธรรมดาเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่ต้องมาโฆษณาอะไรพวกคุณแล้วผมไม่ได้จะต้องการโฆษณาตั้งแต่แรกผมไม่ได้หิวเงินขนาดที่ผมจำเป็นจะต้องรับสปอนเซอร์โฆษณามากขนาดนั้นนะครับดังนั้นถ้าผมจะรับทีหนึ่งอะมันแปลว่าผมต้องเอาให้คุ้มถูกไหมครับไม่งั้นเรื่องอะไรเราต้องทำอะไม่ใช่เรื่องนะครับคุณจ้างคนอื่นก็ได้ดารามีเยอะแยะไปนะครับทำไมเราไม่ไปจ้างเขานะครับเพราะว่ามันแพงกว่าผมใช่ไหมล่ะนะอย่างนั้นแหละ ไปซื้อไข่ยิ้มตามผมนะครับเดี๋ยวบริษัทไข่ยิ้มเขาจะขายได้ Jellycat นะมี2 ตัวเอารองเท้าวางทับแมลงสาบไปวางไว้บนแมลงสาบทำไมอะครับอย่าไปแกล้งมันสิแมลงสาบเขาอยู่ของเขาได้ดีนะครับไข่ยิ้มซื้อได้ที่ไหนก็น่าจะที่ร้านขายไข่นะครับลองไปหาดูนะครับโอเควันนี้ผมก็เท่านี้ก่อนแล้วดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาไลฟ์ใหม่ครั้งหน้าที่ไลฟ์นะผมจะอยู่ประเทศไทยแล้วแหละแต่ว่าอยู่ประเทศไทยผมจะพักผ่อนเป็นหลักนะอาจจะไลฟ์หรืออาจจะไม่ไลฟ์มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็คือผมไม่ได้ทำคลิปเผื่อไว้เยอะเท่าไรนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าผมจะยังทำคลิปแบบบ่อยแค่ไหนแล้วกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกลับไทยผมพักผ่อนเป็นหลักดังนั้นอาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่ทุกคนอยากจะให้มันเยอะแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับตอบคำถามเรื่องของผู้สูงอายุซึ่งเดี๋ยวคงจะมาตอบให้คงจะทำคลิปอย่างเงี้ยซ้ำอีกสักรอบ2รอบนะครับเพราะว่าบางทีหัวข้อไหนที่มันมีคนสงสัยอยู่เรื่อยๆผมก็จะเอามาพูดซ้ำเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ